สวัสดีครับชื่ออเล็กซานเดอร์บักแลนครับผมชื่อเล่นชื่ออเล็กมาจากวงไดซ์อายุ21ครับผมปีนี้21อเล็กเป็นคนเฮฮาแต่ว่านิ่งๆคือตัวเล็กเองเป็นคนนิ่งๆแต่ชอบเข้าหาคนเฮฮาและเป็นคนชอบหัวเราะล่าเริงเป็นคนขี้เหงาด้วยมั้งครับเหมือนอเล็กชอบจะอยู่กับผู้คนเยอะๆแล้วก็คอยคุยกับคนเยอะๆตอนเด็กๆดูฮอร์โมนวัยวาวุ่นครับชอบการแสดงของพี่ๆในฮอร์โมนทุกคนเลยทุกคนแบบว่าแสดงได้ดีแล้วก็เล่นได้เก่งแล้วรู้สึกว่าอาชีพนักแสดงน่าสนใจดีนะแล้วเราก็ติดตามพี่เขามาเรื่อยๆแล้วก็ได้มาแคส Great Man Academy สวัสดีครับชื่ออเล็กซานเดอร์บักแลนครับอายุ15 ปีหันหลังมาก่อนนะแล้วก็หันกลับมานะขอยิ้มแบบท่าไม่ตายของอเล็กซ์ 3 2 1 action ก็เป็นเรื่องแรกที่ได้ไปแคสแล้วก็ได้โอกาสมาเป็นนักแสดงสมทบใน Great Man Academy ใครก็ได้เหรอครับครูเราก็ได้เห็นพี่เขาในกองเราก็ชื่นชมพี่เขาแบบพี่เขาดูแบบเอนจอยการทำงานตรงนั้นมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะอยู่ในกองถ่ายไปเรื่อยๆเรารู้สึกสนุกกับการทำงานตรงนั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าตัวเองก็คงอยากเป็นนักแสดงมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับบอกก่อนว่าแบบโอกาสของเล็กตอนนั้นน่าจะเป็นเรียกว่าโอกาสที่ดีมากๆแล้วกันเพราะว่า Great Men เขาไปถ่ายที่เชียงใหม่ด้วยแล้วก็ใกล้ลำปางมากๆอะไรเงี้ยขับรถชั่วโมงเดียวคุณแม่ก็ไปส่งแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่แคสแล้วก็พี่เขาก็สนใจในตัวเราตั้งแต่ตอนนั้นเลยจนแบบว่าทำให้พี่เขาติดต่อเรามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับพอมันมีหลายงานที่ต้องมาแคสที่กรุงเทพคุณแม่ก็สนับสนุนเต็มที่แล้วอะไรก็ขอบคุณแม่มากๆเหมือนกันเพราะว่ามันก็เหนื่อยมากๆเลยขับรถจากลำปางมาอะไรเงี้ยจริงๆเคยคิดไว้ว่าแบบว่าอยากจะเป็นนักแสดงแบบไปแสดงต่างประเทศเป็นแบบนักแสดงฮอลลีวูดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าคิดว่าถ้าแบบเราไปถึงขนาดนั้นได้อะก็คงจะแบบ global น่าจะรู้จักเราเยอะมากๆเป็นความฝันที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเราตอนนั้นจนเห็นพี่ๆบางส่วนได้เข้าแบบโปรเจกต์9 by 9อะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าโหพี่เขาเป็นนักแสดงแล้วก็มันเป็นไอดอลอีกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว้าวกับพี่เขามากๆเราก็เริ่มสนใจว่าเขามาเป็นนักร้องนักเต้นกันได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ไล่ตามดูด็อกิเมนทารีของพี่ๆเขาหมดเลยแล้วก็เราเห็นถึงความพยายามความมุ่งมั่นของพี่เขาอะที่แบบว่าอยากแบบพิสูจน์ว่าถึงเขาเป็นนักแสดงมาก่อนอะเขามาทำตรงเนี้ยเขาก็ใหม่เหมือนกันแล้วเขาอยากทำให้มันดีเหมือนกันมันเหมือนอินสไปร์เล็กด้วยว่าเขาก็ลองสิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลาหลังจากนั้นน่ะมันก็มีโปรเจกต์นาดาวอะคาเดมี่ตอนนั้นไม่ได้ลังเลเลยเพราะว่าเราก็แบบอยากลองสิ่งใหม่ๆอยู่แล้วก็เห็นแบบว่าเห็นพี่ๆ9 by 9มาอะไรเงี้ยตอนเล็กตัดสินใจเข้าแบบโปรเจกต์ไอดอลใช่ไหมมันก็มีคิดบ้างว่าเราอ่ะจะไม่ได้เป็นนักแสดงตอนนั้นแต่ว่ามันคือโอกาสที่เข้ามาก็คิดว่าเราต้องคว้าไว้พอต้องมาออดิชั่นตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้แบบเก่งเรื่องเต้นหรอกเราก็เลยโฟกัสด้านการร้องเพลงเพราะคิดว่าเสียงของเราน่าจะพอร้องเพลงได้อยู่แหละ My name is Alexander Buckland. I'm 17. I weigh 58. My height is 180. Yeah. So, yeah, that's it. Thank you. มันก็อาจจะเป็นเพราะสายตาที่มันอยากแสดงความรู้สึกที่ฉันเก็บมันไว้ข้างในส่วนลึกของหัวใจตอนนั้นมันก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนค่ายที่เราดูมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ใฝ่ฝันที่จะอยากเข้าอะไรเงี้ยพอเขาประกาศว่าเราได้มาเป็นแบบเทรนนีใช่ไหมครับตกใจแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็บอกแม่ทันทีตอนนั้นคุณแม่น้องก็ร้องไห้มันดีใจกับเราอะไรเงี้ยเหมือนรู้สึกว่าเรามาอีกขั้นหนึ่งแล้วเราแบบเราใกล้สู่เส้นทางแบบอาชีพของเรามากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับผมนายการสุพลวิรุณนิติพรนะครับหรือว่าเจวงไนซ์ครับก็นิสัยของเจหลักๆจะเป็นคนขี้น้อยใจเป็นคนขี้คิดมากเป็นคนที่กวนด้วยชอบแกล้งคนอื่นก่อนนี่เราชื่อเจก็ชื่อออโต้มาก่อนก็ตัวนั้นก็มีเท็กซ์มาในโทรศัพท์เป็นพี่ยงก็เท็กซ์มาบอกว่าโต้เนี่ยเดี๋ยวเตรียมหาชื่อให้ใหม่หน่อยนะ
เพราะว่าชื่อเราพอมันไปอยู่ในอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติฝรั่งเขาเรียกเด็กอะไรมันจะชื่ออัตโนมัติน้องอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยหรออะไรเงี้ยก็เลยต้องเปลี่ยนจนวันนึงก็หาชื่อด้วยความที่ผมชอบเสียงของมันแล้วกันตัว J อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาจบชื่อนี้แหละ J นี่แหละได้สุดละเพราะว่าก็ไปหาชื่ออื่นไปเทียบก็ไม่ได้ชอบเท่าตัว J ก็เลยชื่อ J ครับก็ชีวิตก่อนที่จะเข้ามาได้ทำงานอะไรแบบนี้ก็เด็กทั่วไปผมจะชื่อเหมือนเด็กทั่วไปเลยช่วงม.ปลายก็จะทำกิจกรรมเป็นเด็กกิจกรรมเล่นพวกดนตรีแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆจนมันมีช่วงโควิดนี่แหละที่ได้เบรกไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรทำจนมันมีวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกไปหรือเปล่าที่แบบเราอยู่ม.5 แต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราวันเราตื่นมากินแล้วก็นอนอย่างเงี้ยมาเริ่มนั่งคิดกับตัวเองว่าต้องหาอะไรเป็นจริงเป็นจังสักอย่างแล้วแหละในชีวิตอะไรเงี้ยด้วยตัวเจงพื้นฐานของเจงตั้งแต่เด็กคือชอบเต้นแม่เต้นตั้งแต่แรกเราก็เพิ่งนึกได้ตอนม.5 แบบทำไมเราไม่กลับมาทำสิ่งนี้ดูอะไรเงี้ยก็เลยมีวันหนึ่งที่ลงมาจากบ้านแล้วเห็นน้องสาวฟังเพลงของ BTS ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันเท่มันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัวเองก็เลยลองกลับไปฟังนะแล้วก็รู้สึกว่าชอบอยู่ๆก็แบบว่าชอบมากเพราะว่าจากที่เราฟังเพลงล็อกอยู่ทุกวันมันก็กลับกันภายในแบบวัน2 วันเลยที่หันมาฟัง K-pop จนเริ่มฟังมาเรื่อยจนเราเริ่มอยากแล้วกันนะมันเป็นความอยากที่จะอยากเห็นตัวเองอยู่บนเวทีแบบนั้นบ้างอยากแบบเป็นศิลปินจนได้มีโอกาสไปเต้นกับน้องบ้างอะไรบ้างแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นี่อะไรอย่างเงี้ยLet me get it for you Alright got it for you ก็เลยฝึกฝนมาเรื่อยๆฝึกด้วยตัวเองมาก่อนถ้าแบบเจคนรอบข้างมีผลไหมกับการเป็นไอดอลก็มีนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยแม่จะเป็นคนซัพพอร์ตทุกอย่างหมายถึงว่าให้กำลังใจทุกอย่างไม่ว่าเจอยากจะทำอะไรเขาจะไม่ห้ามเลยจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีนะอันนู้นไม่ดีเขาจะให้ลองทำไปก่อนให้มันรู้ด้วยตัวเองว่าอันนี้ชอบไหมอันนี้ดีไหมทำแล้วมันจะยังไงในอนาคตอะไรเงี้ยแม่ก็จะมีหน้าที่แค่ว่าซัพพอร์ตเราอยู่ข้างหลังวันออดิชั่นตอนนั้นจะเป็นผ่านซูมผ่านวิดีโอครับโต้ชื่อจริงชื่อนายการสุขพลตั้งนุ่มจิตนะครับตอนนี้โต้อายุ17 ปีแล้วครับก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่หัวหินนะครับแค่อยากให้เธอมาห่มผ้าให้หน่อยนะดึกๆแล้วมันหนาวเหงาขึ้นไปทุกทีถ้ามีเธอมันคงดีไม่ต้องเหงาแต่ฉันก็เข้าใจ너 때문에 하루 눈이 다 올라 너 때문에 심장이 멈달라 Like a fever ถ้านะวันนั้นถ้าให้พูดถึงเรื่องความมั่นใจว่าตัวเองจะผ่านเข้ารอบไหมก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเลยเจไม่ได้มีความมั่นใจในหน้าตาตัวเองขนาดนั้นแล้วกันแต่ว่าสิ่งที่เรามั่นใจที่สุดคือสกิลของเราแล้วกันที่เราสึกว่าตอนนั้นเราภูมิใจแล้วที่แบบว่าเราไม่ได้เรียนร้องเราไม่ได้เรียนเต้นแต่ว่าเราทำได้ขนาดนี้ถือว่ามันโอเคมากๆในตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่สรุปมันก็ผ่านภูมิใจกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแม่กับน้องก็ดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันนั้นเขาก็แอบมานั่งฟังหลังกล้องอะไรสวัสดีครับผมมาคิราคิมจีซังวงไดส์ครับและตอนนี้อายุ18 ปีครับตัวเองเป็นคนที่ชอบอยู่กับคนอื่นมากๆแต่ว่าจะมีแบตที่ค่อนข้างน้อยเท่ากับ power bank เลยแบบน้อยมากๆจริงๆแล้วก็จริงๆก็เป็นคนที่ไลฟ์ลีดจุดเริ่มต้นที่ซังได้มาเริ่มเรียนร้องเพลงก็น่าจะอนุบาลปลายๆครับเพราะว่าขึ้นรถกับแม่กับป๊าแล้วแม่จะชอบแบบเปิดเพลงแล้วก็ร้องบนรถกับแม่แบบบ่อยๆคิดว่าเริ่มจริงจังจนแบบอยากไปเป็นศิลปินจริงๆก็น่าจะตอนช่วงประถมปลายๆแบบก่อนจะเข้ามัธยมเพราะว่าก่อนหน้านั้นนิดนึงแบบช่วงป .4 เคยประกวดแล้วแบบชนะครั้งแรกของแบบที่โรงเรียนดีใจมากแล้วก็ไปเรียนร้องเพลงแบบจริงๆจังๆเลย Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. แล้วก็
เวลามีรายการให้สมัครออดิชั่นหรือแบบอะไรที่เกี่ยวกับร้องเพลงก็จะพยายามแบบสมัครไม่ให้พลาดแบบสักโอกาสหนึ่งเลยหลังจากที่ได้จบจากรายการ Survival อันแรกของซังมาก็มีผิดหวังอะไรนิดนึงแต่ก็ได้พวกเบสิกอะไรหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นนะก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะเอาไปแบบต่อยอดพัฒนาตัวเองแล้วก็แบบรอโอกาสอื่นๆโอกาสที่ว่าก็เข้ามาแบบในระยะเวลาที่แบบไวอยู่เหมือนกันครับมีเพื่อนสั่งแบบส่งมาหาเราว่านาดามิวสิกแบบมีออดิชั่นแบบเป็นไอดอลบอยกรุ๊ปอยู่ตอนนั้นก็เลยแบบสนใจแล้วก็สมัครตามเพื่อนไปแต่ว่าเอาจริงๆตอนนั้นแบบมันอยู่ในเฟสที่ไฟที่จะทำเรื่องไอดอลแบบมันไม่ได้แบบมีมากเท่าตอนแรกมากขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบลองส่งไปก่อนละกันอย่างน้อยมันก็มีแบบโอกาสพอส่งไปก็ติด 'Cause I love you, baby, and it was quite alright. I need you, baby, to on the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say. ครับผมก็ขอโทษที่ผมมันปิวไปมานะครับเพราะว่าแอร์เสียก็เลยต้องเปิดพัดลมครับขอบคุณครับก่อนที่จะได้เข้ามาแบบเป็นไอดอลหรืออะไรปกติก็จะมีคุณแม่แล้วก็มีแบบน้าหรือแบบป้าอะไรซึ่งจริงๆแบบก่อนที่ซังจะเจอว่าซังอยากร้องเพลงแม่ก็แบบพาซังไปเรียนนู่นเรียนนี่อะไรค่อนข้างเยอะปรากฏว่าก็ชอบร้องเพลงแล้วก็ช่วยซัพพอร์ตทุกวิธีทางคือตอนไปออดิชั่นของนาดามิวสิกก็ตอนแรกก็เป็นออดิชั่นผ่านซูมแล้วตอนนั้นแบบตื่นตระหนกกับแม่มากบอกว่าเฮ้ยแม่เราควรใช้กล้องอะไรดีมันต้องเข้าซูมใช่ไหมแล้วมันต้องแบบใช้กล้องอะไรเชื่อมแม่หามาให้แบบจริงจังมากสรุปวันนั้นกล้องใช้ไม่ได้ก็เลยใช้กล้องโทรศัพท์ครับแล้วก็ตั้งไว้ตรงเก้าอี้แล้วก็ไปยืนเต้นตรงแบบห้องนั่งเล่นสวัสดีครับผมชื่อนายอาคิระคิมชื่อเล่นชื่อจีซังตอนนี้อายุ15 ปีครับวันนี้มาแสดงร้องเพลงเล่นกีตาร์แล้วก็เต้นครับ Drink too much, got the sickness. Pray to God in His Son for forgiveness. Same cruel bad, I'm like the mistress. Every day, every night, getting wasted. But I miss you. What did I do? ยืนเต้นตอนนั้นจำได้ว่าเต้นงูปลาสุดๆหลังจากทำเสร็จคือรู้ว่าตัวเองทำเต็มที่มากๆแล้วแต่ว่าก็ได้บทสรุปแบบคิดเอาไว้ในหัวแล้วว่าแบบน่าจะไม่ได้แหละเพราะแบบมันดูแบบไม่ค่อยพร้อมเลยอะไรหลายๆอย่างผลสรุปก็คือพี่ทีมงานก็บอกว่าผ่านแบบในซูมแล้วทั้งก็ตกใจหงายล้มไปเลยปึ้งสวัสดีครับผมโอโบอภินัทเปี่ยนกุลวณิชโอโบจากวงไดซ์ตอนนี้อายุ18 ปีครับถ้าจะให้ผมบอกว่าแบบผมแบบเป็นคนยังไงผมก็รู้สึกว่ามาจากภายนอกผมอาจจะเป็นเด็กที่แบบร่าเริงแล้วก็สดใสแต่ว่าแบบเหมือนลึกๆจริงๆแล้วแบบว่ามีบางมุมที่แบบคิดมากเศร้าบอกว่ามีเรื่องที่แบบไม่สบายใจก็จะเก็บไว้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเด็กมันเด็กอ่ะมันยังไม่ได้แบบมีความฝันแบบตรงตัวแบบผมอยากเป็นสิ่งนี้ 100% อะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปมาทุกวันนะครับบางวันก็อยากเป็นเอนจิเนียร์ตามพ่ออยากเป็นดาราตามแม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้มีเป้าหมายที่แบบชัดเจนขนาดนั้นครับผมเพราะว่าเหมือนผมอาจจะหาเนี่ยมันยังไม่เจอตอนนั้นแต่ตอนเด็กเป็นเด็กอ้วนไงตอนนั้นก็เริ่มแบบความอ้วนกลายเป็นความสูงแล้วแบบร่างกายก็เปลี่ยนแม่ก็เลยแบบตอนนั้นก็แบบส่งไปถ่ายรูปเหมือนเขาก็โพสต์ลง Facebook ให้อะไรเงี้ยเสร็จแล้วมีพี่ทีมงานคนหนึ่งของนาดาวมิวสิกเนี่ยมาเห็นมันเป็นสิ่งที่ผมยังไม่เคยทำแล้วผมก็แบบอยากกระโจนเข้าไปลองดูเอาจริงตอนแรกไม่ได้ชอบแบบว่าเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกอยู่แล้วแบบไม่ค่อยกล้าคือตอนเด็กนี่คือแบบโน่เต้นโน่แม่ไม่เอาเต้นเลยผมไม่ค่อยมั่นใจแล้วกันแม่ผมก็บอกว่าเอ้ยทำไปก่อนหรือว่าแม่สนับสนุนนะเรื่องนี้อะไรเงี้ยแม่ก็ส่งไปเรียนร้องเพลง What's going on in that beautiful mind I'm on your magical mystery ride เขาก็บอกเฮ้ยมันไม่แย่นะโบมีเสียงที่ไปต่อได้นะเสร็จแล้วแม่ก็ไปส่งเรียนเต้นค่อนข้างที่จะแบบ
ตัวแข็งเหมือนหินอยู่ใช่ไหมตอนนั้นแบบแข็งโป๊กเลยอะยากนิดหน่อยตอนแรกเนี่ยครูเต้นชอบให้กำลังใจบอกว่าแบบโบเป็นคนเรียนรู้ไวอะไรเงี้ยตอนทำอะไรแล้วตั้งใจทำแบบพยายามทำผมเลยแบบมันอาจจะทำได้นะอะไรเงี้ยตอน Final Audition อย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าแบบมันจะมีที่เต้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่ผมเป็นแบบเจ้าของโรงเรียนบัลเล่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เลยแบบปิดห้องใหญ่วันนั้นแล้วก็ให้ผมแบบไปออดิชั่นไฟนอลออดิชั่นข้างในอะไรเงี้ยมันก็แบบจนที่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยสามารถตีลังกาอะไรของผมได้เพราะตอนนั้นผมออดิชั่นผมตีลังกาผมแบ็กฟลิปมันเป็นสิ่งที่ผมอยากขายไงเพราะผมเทควันโดเป็นตอนนั้นณัฐศิษย์ เปี่ยมกุลวณิชผมอายุ15 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตลาดกระบัง International School ส่วนสูง181เซนติเมตรหนัก65กิโลกรัมครับวันนี้ผมจะมาร้องเพลงกับเต้นให้ดูให้ฟังกันครับเธอเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทักจะพอแล้วก็พักดีกว่าอย่าไปเสียน้ำตาอีกเลยตอนเอาไฟนอลออดิชั่นเสร็จนะผมรู้สึกโล่งมากแล้วก็รู้สึกแบบดีใจด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่แล้วตอนนั้นก็แอบคาดหวังเยอะอยู่ครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองทำดีแต่ตอนได้ยินผลแล้วเนี่ยเขาซูมมาใช่เขาซูมมาแล้วก็เขาก็มาบอกโบว่าโบผ่านแล้วดีใจอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยจะได้ดาราแล้วเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมนายธนนัท สิทธิพันกุลครับชื่อเล่นชื่อเฟรมอยู่วงไดส์ครับอายุ15 ปีครับผมเฟรมเป็นเด็กที่สดใสครับผมร่าเริงแล้วก็เฟรนลี่ครับแล้วก็ชอบมองโลกในแง่ดีแต่เฟรมเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟครับผมกับอะไรหลายๆอย่างไวต่อความรู้สึกแต่ไม่ได้แสดงออกมาณเดี๋ยวนั้นเลยจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากครับผมถึงจะมองโลกในแง่ดีแต่ก็ยังเก็บคำพูดเล็กๆน้อยๆของคนอื่นหรือว่าเก็บเหตุการณ์ต่างๆที่เจอมาในแต่ละวันเก็บมาคิดทบทวนตลอดครับเฟรมอยากที่จะเป็นศิลปินตอนไหนเหรอครับประมาณม.1 ครับผมตอนที่เฟรมเริ่มเข้ามาโรงเรียนใหม่มัธยมแล้วก็ได้ลองเต้นอัดคลิปลงโซเชียลครับผมจริงๆตอนนั้นนะครับมีเป้าหมายแล้วก็คือเฟรมอยากเป็นศิลปินตอนที่เริ่มมีผู้ติดตามมากขึ้นในโซเชียลมีเดียหลังจากที่อัพคลิปเต้นไปแล้วก็แบบว่ามีเพื่อนมาถามเฟรมว่าอยากลองไปเป็นเทรนนีไหมอยากไปเป็นเด็กฝึกไหมตอนนั้นเป้าหมายเฟรมก็คือแบบว่าเกาหลีเลยครับแบบว่าอยากจะแบบไปเป็นเด็กเทรนที่เกาหลีตามค่ายต่างๆแล้วก็เหมือนเฟรมได้มีโอกาสกับ JYP ครับผมได้ส่งแคสไปแล้วทีนี้เขาก็สนใจแต่เหมือนทางครอบครัวติดครับผมแบบว่าไม่อยากให้เฟรมไปเพราะว่าเราอาจจะแบบเสียโอกาสในการเรียนที่ไทยแล้วเหมือนตอนนั้นอยู่ดีๆก็มีโอกาสอีกโอกาสหนึ่งเข้ามาก็คือทางพี่ๆสเกาต์ทางนาดาวครับผมทำให้เฟรมรู้สึกว่าอย่างน้อยเราไม่ได้ไปเป็นศิลปินที่เกาหลีก็ไม่เป็นไรงั้นเราลองทำที่นี่ดูไหมรู้สึกดีใจกับโอกาสที่2ที่ได้รับมาแล้วก็ตัดสินใจทำมันทันทีเลยครับความรู้สึกที่ทั้งก่อนแล้วก็ตอนที่มาได้ออดิชั่นของเฟรมก็คือรู้สึกกดดันครับผมเพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่ถนัดด้านร้องขนาดนั้นถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแต่แบบว่าก็แอบมีความไม่มั่นใจนิดนึงครับแต่ก็เตรียมตัวมาอย่างเต็มที่สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนนัท สิทธิพันกุลชื่อเล่นชื่อเฟรมครับอายุ13 ปีครับนอกจากการไปเรียนเต้นหรือชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยมีอย่างอื่นที่เราสนใจนอกจากสายแบบเล่นดนตรีหรือเต้นด้วยไหมก็มีแบบว่าลำโขนเนี่ยแหละครับตัวเราจะไปจับนางป่าจะไม่เร็วไปนักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอดีกว่านี้อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่ยังมีลมหายใจ Finally I wanted to be faithful Usually I wouldn't even say so I'm since you can get a devil a
อนนั้นเอาจริงก็คือไม่ได้คาดหวังเลยครับสุดท้ายแล้วเฟรมก็ผ่านออดิชั่นทำให้เฟรมรู้สึกว่าผมไม่รู้ว่ามันฟลุกอะไรหรือเปล่าทำให้แบบผมก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจเหมือนกันที่เฟรมคิดว่ามันฟลุกเพราะว่าแค่รู้สึกว่าณตอนนั้นตัวเองอาจจะกล้าแสดงออกแล้วก็มีความสามารถที่แข็งแรงในด้านการเต้นเฉยๆครับผม สวัสดีครับผมชื่อสิปวิทย์ พงศ์วชิรินทร์ชื่อเล่นชื่อออโต้อายุ 16 ปีอยู่วง Dice ครับโต้รู้สึกว่าโต้เป็นคนที่แบบว่าขี้อายครับแบบว่าเป็นเด็กที่ขี้อายขี้เขินแต่ว่าเป็นคนพูดเยอะพอสมควรครับแล้วก็เป็นคนติดเพื่อนมากๆครับแบบถ้าสมมุติว่าอยู่แยกจากเพื่อนอ่ะมันจะรู้สึกเหงาแล้วก็แบบเศร้ามากๆก็เลยต้องแบบคอยทักไปหาเพื่อนๆในวงตลอดว่าทำอะไรอยู่คุยด้วยได้ไหมอะไรอย่างนี้จริงๆตอนเด็กๆเนี่ยต้องเรียนพวกแบบสายวิทย์ใช่ไหมครับเด็กหน้าห้องตั้งใจเรียนอะไรพวกนี้พอขึ้นมาแบบป.5 ป.6 เนี่ยคือที่โรงเรียนเขาจะมีแบบงานโชว์คริสต์มาสโชว์ตัวก็เลยได้เริ่มเต้นพอมันเต้นไปเรื่อยๆมันก็ได้ผ่านออดิชั่นหลายๆที่มาแล้วก็จนรู้สึกว่าตัวเองชอบเต้นชอบร้องแล้วก็รักในการทำสิ่งนี้ครับจริงตอนนั้นนะครับที่แบบโต้แบบว่าประกวดแข่งเต้นอะไรพวกนี้ใช่ไหมแบบโต้ไม่มีความคิดเลยว่าโต้จะมาทำแบบเป็นศิลปินไอดอลเลยพวกนี้เพราะว่าตอนนั้นโต้ไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับพวกนี้เลยทีป๊อปเคป๊อปไม่รู้จักเลยแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยฟังเพลงด้วยครับวันๆก็คือเต้นอย่างเดียวแล้วก็แข่งแล้วก็เต้นแล้วก็แข่งแล้วก็เรียนแล้วก็นอนอะไรอย่างนี้ตลอดเลยครับแบบไม่มีความคิดที่จะมาทำแบบศิลปินไอดอลเลยจริงๆจุดเริ่มต้นของการที่โต้แบบชอบออดิชั่นแล้วก็อยากเป็นศิลปินไอดอลเนี่ยก็จะมาจากที่โต้เรียนเต้นอยู่ที่หนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ครูสอนเต้นเขาก็พาไปออดิชั่นหลายๆที่แล้วโต้ก็แบบว่าตอนนั้นยังไม่อยากไปออดิชั่นเพราะรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วก็มันเกรงมันแบบตื่นเต้นอ่ะมันแบบไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงในห้องออดิชั่นโต้ก็ไม่ค่อยอยากไปแต่ว่าพอโต้เห็นเพื่อนเขาไปกันหมดโต้ก็เลยไปว่าดีกว่าแล้วก็พอได้ไปหลายที่มันก็เริ่มแบบว่าเริ่มชินเริ่มชอบกับการเต้นร้องเพลงต่อหน้าแบบคนอื่นกรรมการอะไรเงี้ยมันก็เริ่มรู้สึกชิลละก็เลยเริ่มชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เริ่มติดตามพี่ๆศิลปินท่านอื่นมาครับมีวันหนึ่งโต้ไปแข่งเต้นใช่ไหมครับกับกลุ่มเพื่อนๆของโต้นี่แหละแล้วก็พี่ทีมสเกาต์ก็ได้มาเชิญไปออดิชั่นที่ค่ายที่ตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นนาดาวใช่ไหมเป็นนาดาวเก่าแค่ได้ยินเขาว่านาดาวเก่าตัวก็แบบเฮ้ยโอเคไปได้เลยตอนนี้ก็เลยแบบตัดสินใจที่จะมาออดิชั่นที่นี่พ่อแม่กับพี่สาวตัวครับก็จะแบบเป็นคนที่แบบชิลๆหน่อยไม่ได้แบบว่าเคร่งอะไรมากพอพวกเขารู้ก็บอกดีนะเพราะว่าพี่สาวตัวก็ติดตามแบบศิลปิน K-POP กันหลายๆคนอยู่แล้วก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยโต้ถ้าทำอันนี้ก็โอเคเลยแบบไม่ติดอะไรตอนวันออดิชั่นนะครับโต้ก็เกรงไปหมดจนอยู่ในห้องออดิชั่นโต้พูดผิดๆถูกๆอ่ะคือไม่รู้ตัวเองพูดอะไรไปบ้างจำได้ว่าโต้พูดว่าสูง170แต่สักอย่างกิโลเมตรหรือเท่าอย่างสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสิปวิทย์ พงศ์วชิรินทร์ชื่อเล่นชื่อออโต้อายุ14 ปีครับน้ำหนักอยู่ที่51กิโลกรัมส่วนสูงอยู่ที่174.6 เมตรครับเขาบอกว่าให้เตรียมเพลงร้อง1เพลงแล้วก็เพลงเต้น1เพลงใช่ไหมตอนนั้นโต้ก็เตรียมเพลงด้านหลังที่แล้วออกมาร้องจะคอยเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจอดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหนเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้โต้รู้สึกนะว่าออกมาโอเคเลยสำหรับการเต้นโต้ก็เลยคาดหวังกับตัวเองว่าเฮ้ยมันก็น่าจะต้องได้แหละมีวันหนึ่งพี่ทีมสกาวเขาก็แบบส่งข้อความมาว่าโต้ได้เข้ารอบออดิชั่นนะตอนนั้นโต้ก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วแต่ก็มีอีกใจหนึ่งคือกังวลมากๆเพราะว่าตอนนั้นโต้มีอยู่3บริษัทที่โต้ต้องเลือกโต้ก็แบบใช้เวลาคิดนานมากๆว่าจะไปลงอยู่ที่ไหนแต่สุดท้ายโต้ก็มาอยู่ที่ Sunray Music ที่นี่เป็นจะไปก้าวเทรนนีครับวชิรากรรักษาสุวรรณอโปจากวง Dice ครับอายุ19 ปีอุปนิสัยลักษณะนิสัยของหนูคือ
ตัวหนูเป็นคนที่แบบว่าร่าเริง energy เยอะไม่ได้คิดมากแต่บางเรื่องก็จะคิดมากแบบสุดๆเป็นคนตลกอยู่กับเพื่อนแล้วแบบว่าชอบทำให้เพื่อนหัวเราะอะไรเงี้ยครับชอบทำให้เพื่อนตลกความฝันของหนูอ่ะมันเริ่มประมาณช่วงม.ต้นที่แบบว่ามันชัดเจนมากขนาดที่ว่าหนูก็แบบเลือกที่จะทำตามความฝันตัวเองแต่ว่าระหว่างทางก่อนนั้นน่ะหนูแค่คิดว่าหนูเป็นคนที่ชอบร้องชอบเต้นชอบการแสดงชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับวงการบันเทิงแต่หนูแค่ไม่รู้ว่าสิ่งที่หนูอยากจะเป็นแน่ๆมันคืออะไรหนูก็หาตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้ว่าทำอะไรแล้วมันเหมาะกับตัวเองอ่ะหนูก็เลยเลือกที่จะทำทุกอย่างพร้อมๆกันเรียนการแสดงเรียนร้องเพลงเรียนเต้นไปออดิชั่นค่ายนู้นค่ายนี้แบบว่าไปแคสหนังแคสซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะแต่ว่าพอโปรู้ว่าโปทำอะไรได้ดีแล้วก็โปเลยเลือกที่จะจริงจังกับมันมากขึ้นอย่างเช่นแบบว่าโปรู้ว่าโปเต้นได้แล้วโปก็เลยกระจายเลยออดิชั่นไปทุกที่แล้วก็จริงจังกับมันมากขึ้นอุปสรรคของด่านที่จะมาถึงความฝันของหนูคือการยอมรับในตัวเองว่าสิ่งที่หนูเป็นอ่ะมันพิเศษมันมีหลายช่วงที่หนูเองก็ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่หนูเป็นอ่ะมันสามารถทำให้แบบคนอื่นยอมรับได้จริงไหมคนอื่นจะชอบที่หนูเป็นแบบนี้ไหมหนูรู้สึกว่าครอบครัวเป็นเซฟโซนที่ทำให้หนูกล้าแสดงออกมาถ้าเกิดไม่มีครอบครัวหนูเองก็ไม่รู้ว่าวันนี้หนูจะกล้าแสดงออกมาแล้วก็ทำในสิ่งที่หนูรักแบบนี้ได้ไหมความรู้สึกที่ตอนที่แบบว่ารู้ว่าพี่ๆเขาติดต่อมาเพราะว่าแบบคลิปหนูมันไปเตะตาสะดุดตาพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะหนูเองก็คือพอหนูทำตามความฝันมาเรื่อยๆจนรู้สึกว่ามันไม่น่าจะสำเร็จแล้วอ่ะหนูก็เลยจะกลับไปโฟกัสเรื่องนี้ดีกว่าแต่ว่าก็เรื่องที่จะทำเพราะว่าคิดว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายของหนูถ้าไม่ทำตอนนี้คือไม่รู้จะได้ทำอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยการที่มีแบบคนมาสนใจหนูมันเป็นแบบว่าอะไรที่มันยากมากเพราะว่าปกติหนูต้องไปออดิชั่นให้เขาเห็นหน้าเห็นตาแต่อันนี้คือแค่เขาเห็นคลิปหนูอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจนะนี่เด็กคนนี้เขาเลยทักมาก็เลยลองดูซะหน่อยก็ได้ไม่เสียหายถ้าเกิดว่าไม่ได้ครั้งนี้ก็จะพอแล้วหนูจะตั้งใจอ่านหนังสือสอบเข้ามหาวิทยาลัยตามที่พ่อแม่ต้องการวันที่มาออดิชั่นอ่ะร้องนี่คือจำได้เลยว่าร้องคีย์ผู้หญิงแต่ว่าออกเทปต่ำทำไมก็ไม่รู้แล้วก็เต้นคือเต้นแต่เพลงผู้ชายเลยครับสวัสดีครับผมวชิรากรรักษาสุวรรณนะครับชื่อเล่นชื่ออาโปครับตอนนี้อายุ17 ปีครับได้โปรดอย่ามองตาของเธอนั้นอย่ามาทักอย่าได้สนถ้าเธอนั้นไม่ได้รักคือยังไงเขาก็ดูออกอยู่แล้วแต่ว่าลองเลือกเพลงที่มันเป็นผู้เบสเป็นผู้ชายแต่ว่าใส่ลายเต้นหนูเข้าไปมันก็จะดูแบบมีความเฟมินีนขึ้นดีกว่าแบบไปโชว์เพลงผู้หญิงป้างเลยเขาก็จะตกใจไหมแบบหุยตายแล้วอะไรเนี่ยสรุปคือเขาให้เต้นไปเรื่อยๆจนกว่าหนูจะเอาเพลงที่จะเป็นตัวหนูจริงๆมาเต้นจนเขาจะเปิดเพลงให้เขาก็เลยเปิดเพลงป้างเป็นเลซาลาฟิมวันนั้นก็คือจำได้เลยว่าเป็นซากุระเลยปามนอนกับพื้นณตอนนั้นที่หนูยังไม่กล้าแบบว่าแสดงความเป็นตัวเอง 100% เพราะว่า1คือหนูไม่รู้ว่าที่เนี่ยยอมรับในตัวหนูได้มากน้อยแค่ไหนหนูเคยโดนปลูกฝังว่าการที่หนูเป็นแบบนี้มันจะทำให้หนูขายไม่ออกไม่มีใครชอบหรอกแบบนี้เขาชอบแบบว่าดีครับผมอโปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โทรมาบอกว่าแบบหนูได้นะอะไรเงี้ยหนูก็เลยถามเขาไปว่าแล้วหนูต้องแบบคีปแมนไหมแบบว่าอยากให้หนูเป็นแบบไหนเขาเลยพูดกับหนูว่าที่พวกเขาเลือกหนูมาเพราะหนูเป็นแบบนี้ไม่อยากให้แบบว่าหนูไปแบบเป็นคนอื่นหรอกอยากให้หนูเป็นตัวเองอะไรเงี้ยหนูก็เลยโอ้ my gosh นี่แหละคือที่หนูตามหาสวัสดีครับธนกิจ ยิ้มวัฒนกุลครับพี่มีนวงไดส์ครับผมตอนนี้อายุ22เทปออนน่าจะ23แล้วครับผมคิดว่าผมเป็นคนชิลๆครับไม่ได้เป็นคนแบบจริงจังหรือแบบเคร่งเครียดอะไรแต่แบบถ้าเป็นในช่วงเวลาที่แบบต้องโฟกัสหรือแบบต้องจริงจังก็จะเป็นคนแบบจริงจังคือแบบสลับมูดไปมา
ตอนแรกที่ใช้ชีวิตแบบตอนเด็กๆก็ไม่ได้แบบรู้สึกอยากจะมาทำแบบงานด้านนี้หรือแบบสนใจด้านนี้เพราะแบบที่บ้านเป็นด้านการแพทย์อะไรแบบนี้ครับตอนเด็กๆผมก็แบบมีความคิดที่แบบอยากเป็นหมออยู่เราอยู่กับพ่อแม่แล้วก็เห็นเนี่ยแม่ดูคนไข้แล้วนี่โอ้ยอยากเป็นเหมือนแม่จังเลยเราเห็นแบบแค่ด้านเดียวเลยพอแบบเราเริ่มโตเริ่มได้เรียนแบบได้รู้จักโลกมากขึ้นก็ได้แบบซึมซับวัฒนธรรมทีป๊อปเคป๊อปแบบมันกำลังมาแบบนี้ก็รู้สึกชอบมากช่วงม.4 ม.5 ครับได้มีโอกาสไปแข่งเต้นแบบกับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็เหมือนมันแบบได้เจองานอดิเรกที่ชอบก็เลยทำมาเรื่อยๆแล้วก็แบบเหมือนเรียนรู้แบบด้านนี้มาเรื่อยๆพอเข้ามหาลัยแบบนี้ผมได้ดูรายการ Last Icon แล้วผมแบบรู้สึกชอบมากเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆเลยที่ทำให้รู้สึกว่าแบบอยากทำด้านไอดอลอยากทำแบบศิลปินอะไรแบบทางครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างเขาเป็นคนที่แบบคอยส่งเสริมผมตลอดคนรอบๆตัวผมเป็นแบบเหมือนเป็นเบาะอยู่แบบเนี้ยถ้าผมล้มผมจะยังมีเบาะนั้นอยู่เพราะมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมกล้าที่จะลองออกไปทำดูถึงมันจะผิดพลาดมันก็ไม่เป็นไรหรอกก่อนที่จะแบบเข้ารายการ 789 ครับก็ได้มีโอกาสไปร่วมเป็นเทรนนีเหมือนกันกับของอีกค่ายหนึ่งตอนนั้นก็เหมือนเป็นช่วงแบบลองเข้าไปลองทำดูว่าแบบตอนนั้นแบบได้ลองเรียนร้องเรียนเต้นอะไรแบบนี้ดูแล้วมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่แบบย้ำว่าเราอยากเป็นศิลปินจริงๆหรือเปล่าหรือแบบเราอยากลองทำอย่างอื่นไปด้วยไหมอยากทำเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังพอได้ลองทำตอนนั้นเป็นแบบเทรนนีดูแล้วก็รู้สึกว่าชอบด้านแบบเบื้องหน้ามากกว่าตอนหลังจากที่แบบโปรเจกต์ที่เดิมผมยุบไปใช่ไหมครับก็เหมือน 2-3 เดือนผมก็เห็นรายการ 789 Survival เขาหาแบบเทรนนี10 คนสุดท้ายอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าอ่ะลองดูน่าจะได้แหละแบบนี้ก็ยื่นไปเลยแล้วมันประจวบเหมาะกับตรงมีทีมพี่สเกาต์ทักมาหาด้วยแต่ก่อนที่แบบพี่เขาจะทักมาผมยื่นใบสมัครไปแล้วเหมือนเขาไม่รู้ว่าผมยื่นไปแล้วเขาเลยทักมาอีกทีตอนนั้นผมนี่ละได้แน่นอนอะไรแบบนี้ผมก็เลยทำเป็นเนียนๆว่ายังไม่ได้ส่งใบสมัครเลยครับพี่เล่าผมไปหน่อยนะอะไรแบบนี้ตอนที่มาออดิชั่นตอนนั้นรู้สึกมั่นใจในการเต้นมากที่สุดครับแต่ตอนที่เต้นอ่ะเหมือนด้วยอะไรไม่รู้เข้าสิ่งมันตื่นเต้นไปหมดเลยตอนนั้นอ่ะแล้วมันก็เลยแบบทำไม่ได้เหมือนแบบที่ซ้อมมามันก็เลยแบบน้อยๆตอนนั้นสวัสดีครับผมมินธนกิจยิ่งวัฒนกุลอายุ21 ปีครับตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชั้นปีที่4ครับผม She's so beautiful Sometimes I start to close my eyes She's exactly what And more than all we need A little boy a drum baby When you put up on the slide Spinning out when I wanna highway Moving too fast You just see the look in my face So you know what it isหลังจากรู้ว่าเป็น10 คนสุดท้ายที่ได้มาเป็นเทรนนีในรายการ 789 Survival ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆมันเป็นแบบอะไรใหม่ๆที่แบบเราต้องแบบเรียนรู้คนที่ทำงานด้วยแบบเด็กคนอื่นแบบสังคมวัฒนธรรมใหม่ๆทั้งหมดเพราะแบบที่เดิมกับที่ใหม่มันก็ไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยผมนายเชียร์ฟุนเฉยเอี่ยมนะครับผมชื่อเล่นชื่อชีทครับอายุ17 ปีครับผมอยู่วงใดครับผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่แบบว่าถ้ามองจากมุมด้านนอกก็จะเป็นแบบคนแบบน่ารักจิ้มนิ้มคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนแบบตลกอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนสนุกละกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าตัวจริงตัวเองแบบเป็นคนเงียบๆจะแบ่งแบบตัวเองตอนมาทำงานกับตอนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นที่แบบว่าเริ่มเข้าวงการมาเลยแม่พาไปแคสงานแล้วพอได้ตังค์ผมแค่อยากได้ตังค์ไปซื้อเครื่องเกมเล่นๆเฉยๆแต่มันก็เหมือนว่าแอบเป็นว่าสิ่งที่แบบสะสมประสบการณ์ตัวเองมาเรื่อยๆได้แบบอยู่หน้ากล้องได้เล่นละครพี่ครับพี่ชื่อกะหังเหรอครับข้างหลังพี่เขียนว่ากะหังเหรอครับถ้าตอนนั้นคิดว่าจะโตมาเป็นนักแสดงเลยมันก็คิดว่าไม่รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ได้ชอบขนาดนั้นรู้สึกว่าไม่ได้เก่งเรื่องแบบการแสดงอะไรขนาดนั้นรู้สึกว่าก็แค่ว่าอยากลองทำไปเฉยตอนม.2 ม.3 เนี่ยครับเพื่อนในห้องที่แบบผู้หญิงชอบว่าติ่งเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเห็นเพื่อนเขาเปิดผมก็รู้สึกว่าหล่อแต่ผมแค่รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นได้นะการที่แบบมาเต้นมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่ใช่เลยอ่ะแบบตอนคิดว่าไม่ใช่เลยอ่ะอยากเล่นคอมอยาก
ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคอมมากเลยตอนนั้นแบบไม่คิดเลยว่าจะได้มาเต้นอะไรพอเริ่มรู้จักแบบเคป๊อปใช่ไหมได้มันแบบลงดีฟรู้จักกับมันได้เริ่มเต้นกับมันจริงๆคือตอนที่รู้ว่าแบบว่าพี่ยอดที่แบบว่าเคยแสดงมาด้วยกันอะไรเงี้ยเขาแบบไปอยู่เกาหลีแล้วนะเฮ้ยทำไมเขาไปอยู่เกาหลีแล้วทำไมเขาเก่งจังผมเลยแบบว่าเรื่องที่จะลองแบบว่าลองเอาจริงกับเรื่องการเต้นการเป็นไอดอลดูเพราะเห็นพี่ยอดเขาไปได้ผมก็คิดว่าตัวเองก็สามารถไปได้ครับผมแล้วก็เหมือนมีค่ายเกาหลีติดต่อมาด้วยแหละก็เลยแบบว่าอยากลองจริงจังดูก็เลยไปเรียนเต้นแล้วก็เรียนไปเรียนมาก็ชอบเฉยเลยแล้วก็มาทำเป็นแบบคาดหวังไว้ลึกๆเลยครับตอนนั้นแบบว่ารู้สึกว่าอยากไปออดิชั่นค่ายเกาหลีให้ได้สักค่ายนึงแล้วก็บอกว่าไปอยู่เทรนที่เกาหลีให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าการที่แบบเป็นศิลปินไอดอลเนี่ยอาจจะยากมากๆกับการที่เราจะหารายได้แล้วบอกว่ามีเงินเลี้ยงพ่อแม่ได้แต่พ่อแม่ก็แค่บอกแค่ว่าให้ชิดปล่อยวางมันลงพ่อแม่ไม่ได้คาดหวังว่าชิดจะต้องเลี้ยงพ่อแม่ได้เลยครับแค่ว่าอยากให้ชิดเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็ทำมันให้เต็มที่ก็พอมันเลยทำให้ผมแบบตัดสินใจทำมันให้เต็มที่แล้วก็มีความสุขจริงถูกไหมตอนที่ถูกแท็กเพื่อนมาเดบิวต์ของค่ายซันเลเป็นโอกาสที่แบบดีมากๆแล้วก็แบบไม่รู้สิแค่แบบว่าพี่ๆเขาเรียกว่าออดิชั่นผมก็รู้สึกว่าดีใจแล้วอะตอนนั้นก็เริ่มแบบว่าเรียนเต้นมาสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วครับรู้สึกว่าตัวเองก็แบบว่าเริ่มเต้นเป็นเล็กน้อยอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้เต้นดีแต่ก็ลองมาดูแล้วก็บอกกับตัวเองวันนั้นว่าโอเคทำให้เต็มที่ทำให้มีความสุขแล้วก็เอาตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดแบบว่าพี่ๆเขาน่าจะชอบความเป็นตัวเองแล้วพอมาถือจริงมันก็ตื่นเต้นเลยครับเต้นผิดเต้นถูกบ้างสวัสดีครับผมชื่อชีสนะผมชัยพลเขียวเอี่ยมอายุ16 ปีครับผมAnd I didn't wanna write a song Cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't But you still hit my phone up And maybe I'll be moving on Anything it should be something I don't wanna hold back Maybe you should know thatคือตอนนั้นบอกว่าดูตัวเองเต้นแล้วยังไม่ชอบเลยอ่ะแบบต้องมาเต้นให้พี่ๆดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรก็เต้นไปเล่นตลกไปไหนลองเล่นสมุกดิต้องแบบมีคนชงมาก่อนต้องมีคนชงอย่างสีเหลืองเยลโล่เขาอาจจะชอบความตลกเราไงใช่เวลาอะไรอย่างงี้ครับก็แล้วมันก็ผ่านมาได้อะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับแมดด็อกรีสเดวิสนะครับหรือว่าแมดด็อกไดส์ตอนนี้ก็อายุ17 ปีครับผมก็รู้สึกว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างติดคนครับแบบว่าจะชอบแบบว่าอยู่กับคนแล้วก็แบบว่าชอบแบบเข้าไปกอดอะไรแบบนี้ครับตอนเด็กๆ interest ผมจะไปทางแบบว่าพวกสายวิทย์คณิตมากกว่าครับตอนนั้นผมอยากที่จะเป็น engineer ครับแต่พอโตมาเรื่อยๆจริงๆอะครับก็แม่ชอบพาไปแคสงานแบบว่าพวกโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเป็นแบบว่าจุดแรกที่ทำให้ผมได้มาเจอแบบว่ากล้องหรือเจออะไรอย่างงี้แล้วกันครับตอนนั้นคุณครูร้องเพลงได้ส่งใบออดิชั่น The Star Idol มาให้คุณแม่ครับแล้วแม่ก็แบบว่าเฮ้ยอยากให้ลองไปไหนๆก็แบบว่าอุตส่าห์ให้ไปเรียนร้องไปเรียนเต้นแล้วก็อย่างน้อยก็ลองทำวันนี้ให้หน่อย And sometimes when we touch the honesty is too much And I have to close my eyes ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่อยากแล้วอะผมรู้สึกว่าไม่ใช่ทางผมเลยแม่ก็แบบว่าขอร้องว่าอยากให้ลองเฉยๆแค่ลองถ่ายคลิปไปแล้วก็ส่งถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าได้ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีก็ได้เฉยครับแบบว่าได้เข้าไปลองออดิชั่นฉันกลัวหัวใจจะขาดเมื่อร่างลากลัวฉันกลัวจากจะไกลไม่เห็นหน้าเหมือนตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมปล่อยทุกอย่างผมไม่มีความเก่งไม่มีอะไรเลยตอนนั้นซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแบบว่าให้ผมไปต่อครับผมก็ได้แข่ง The Star ไปเรื่อยๆจนกว่าได้เป็น8 คนสุดท้ายครับแล้วก็ได้ตกรอบครับผมก็พอได้จบรายการใช่ไหมครับก็มีคอปเปอร์ส่งมาให้ผมว่าเฮ้ยพี่ยงเขามีแบบว่าการออดิชั่นมันคือแบบว่ารายการ Survival เหรอก็น่าสนใจดีนะก็เลยได้แบบว่าลองส่งคลิปเข้ามาครับไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ พอได้ส่งคลิปเข้าไปพี่เขาก็ให้เข้ามาเจอตัวจริงครับ พอได้เข้ามาผมก็ได้โชว์เพลง Officially Missing You สวัสดีครับ ผมเป็นนักเดวิสครับ ชื่อเล่นชื่อแมทเกิดวันที่ 28 เดือน 11 ปี 2006 ครับ น้ำหนักตอนนี้น่าจะประมาณ 60 กิโลครับ แล้วก็สูง 182 All I hear is raindrops falling on the rooftops. Oh baby, tell me why'd you have to go? 'Cause this pain I feel it won't go away. And today I'm officially missing you. ตอนนั้นผมก็คิดว่าไม่น่ารอดแล้วแหละ แล้วก็พอผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งหลังจากที่ออดิชั่นนะครับ ก็ได้มีคำตอบกลับมาว่าคุณได้ผ่านเข้ารอบนะครับ ผมก็ดีใจมากตอนนั้นผมก็มิน แมดด็อก จีซัง ออโต้ โอโบ อาโป อเล็กซ์ ชีส เฟรม และเจครับ เสียใจด้วยครับ อยากจะขอบคุณรายการนี้นะครับ ที่ได้ให้โอกาสผมมามีประสบการณ์ดีๆแบบนี้ พอมาถึงมิชชั่น 4 ใช่ไหมครับเป็นมิชชั่นที่ผมเครียดมากสุดๆเลย ผมก็เลยแบบมีความคิดว่า ผมไม่ได้หวังมากแล้วกันว่าผมจะได้ผ่านมิชชั่นนี้ เหมือนฉันเป็นคนว่าไม่ฟังเสียงเธอ ยิ่งห้ามยิ่งทำเสมอไม่มีเหตุผล และเอาแต่ใจ ก็ได้ตกรอบตอนนั้นรู้สึกเสียใจครับ คือไม่ได้รู้สึกเสียดายเลย รู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่สุดๆ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมพัฒนามาได้เยอะมาก ผมจะแกล้งใครเนี่ยไม่อยู่เลย เป็นมิชชั่นที่ข้ามขีดจำกัดของตัวเองครับ ทั้งแบบว่าจิตใจแล้วก็สกิลอะไรอย่างนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นมิชชั่นที่ทำให้ผมเติบโตมาก My bed is depressed. My pillows are victim. Got me in chills, but my hands are sweaty. And I had to fly out. ความรู้สึกตอนนั้นนะที่โต้ยืนอยู่บนเวทีมิชชั่นที่ 4 แล้วเขาก็ประกาศชื่อคนผ่านเข้ารอบไปแล้ว ทีละคน แล้วพอมันไม่มีโต้ก็แบบช็อกอยู่ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกเลยจำได้ว่านึกออกได้อย่างเดียวก็คือแบบว่าคือตกรอบแล้วหรอแบบรู้สึกว่ามันผ่านไปไวมากแป๊บเดียวเหมือนไฟฟ้าช็อตปึ๊บขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วก็ตกรอบแล้ว นี่นะครับคือคนที่มากอดผมทุกคืนทุกวันนะครับผมแม้ว่าผมจะป่วยหรือเขาจะป่วยเขาก็กอดพี่โบเก่งมากดูด้านนะผมเชียร์พี่โบสุดใจเลยเขาไม่ดูด้านไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อกับชีวิตเพราะว่าตอนนั้นก็มีแค่จะไปก้าวเซอร์เวอร์กับการเรียนที่เหลือก็ไม่รู้จะต้องทำอะไรแล้วไม่รู้ว่าอนาคตต้องเรียนอะไรอนาคตต้องทำอาชีพอะไรคือตอนนั้นไม่มีเลยนอกจากเต้นร้องเพลงไอดอลศิลปินเจ็บไปก้าวเซอร์เวอร์ รู้ก็รู้ว่าเธอคงไม่เข้าทั้งใจไม่ว่าอะไรก็เต็มใจให้เขาทำ พอแข่งในรายการเรื่อยๆจนมาถึงมิชชั่น 4 ตอนนั้นก็แพ้แล้วก็ตกรอบไป ก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นรายการที่ 2 แล้วก็เลยรู้สึกเศร้าๆแต่ก็รู้สึกดีใจที่เพื่อนในแบบแพนเทอร์หรืออะไรที่แบบอยู่กับเราก็ได้ไปต่อไป นี่คือจีซัง graduation เย่จีซังเรียนจบแล้วครับ ตอนแรกอะซังมองว่าแบบมันเป็นปัญหาโลกแตกกับซังมากอะแล้วซังได้คุยกับพี่มินก็ช่วยแบบปลอบช่วยแบบทำให้ซังใจเย็นลงช่วยให้ซังแบบมองเป็นเรื่องที่แบบเป็นเลสเซ่นมากกว่าเรื่องแบบโลกแตกซังรู้สึกว่าเวลามีปัญหาหรือแบบหรือไม่ต้องมีปัญหาก็ได้ซังรู้สึกว่าพี่มินจะแบบคอยอยู่ข้างๆตลอดเลยขอบคุณพี่มินด้วย
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก หลังจากมิชชั่น 4 ที่แบบตกรอบก็ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่จะว่าเสียใจก็ไม่ได้เสียใจที่แบบทำได้ไม่ดีมันเป็นความเสียใจที่แบบเราจะไม่ได้แบบทำมิชชั่นต่อๆไปกับเพื่อนแล้วจะมากกว่าตอนนั้นแค่รู้สึกว่าออกจากบ้านแล้วกันก็ไปเที่ยวแล้วกันก็เลยชวนเพื่อนๆที่แบบตกรอบด้วยกันตอนนั้นชวนแบบทุกคนไปเที่ยวนั่นไปเที่ยวนี่ดูหนังกันไปดูหนังตอนนั้นเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบเศร้าหรือแบบไม่ได้ต้องเตรียมอะไรมันเป็นเหมือนกลับไปสู่ช่วงที่เทรนก่อนเข้ารายการอีกครั้งหนึ่งใช้ชีวิตปกติของเราไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ใช้ชีวิตปกติแล้วก็ไม่ได้เศร้าอะไรมากครับ Do your thing Do your thing with me now Do your thing Do your thing with me now สเตจมิชชั่น 5 พอประกาศผลออกมาก็รู้ว่าทีมเราแพ้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่ตกรอบก็มีชื่อผมอยู่ในนั้นด้วยเก่งเนาะเก่งมากมาซ้อมกันต่อถามว่าเสียใจไหมมันเสียใจแหละแต่ผมกลับไม่ได้ร้องไห้หนักขนาดด้วยความที่วันนั้นเราปล่อยสุดแล้วทั้งเพอร์ฟอร์แมนซ์ทั้งร้องทั้งอะไรผมทำเต็มที่ตั้งแต่ที่เทรนมาสำหรับคุกคิวในมิชชั่น 5ก็ถือว่าเป็นมิชชั่นที่ทุกคนมีความสุขจริงๆแล้วก็ทุกคนแฮปปี้กับสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ประทับใจที่สุดในมิชชั่น 5คือเพื่อนทุกวันที่ซ้อมด้วยกันผมมีความสุขมากแบบมากๆเลยอะทำไมถึงมีความสุขขนาดนี้อะเนี่ย ขอบคุณรายการนี้มากๆครับที่ทำให้โบได้มาพัฒนาตัวเองแล้วก็ได้มีโอกาสทำหลายๆอย่างที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนครับตอนนั้นที่รู้ว่าผมไม่ได้ไปต่อแล้วมันมีหลายความรู้สึกครับผมมันมีทั้งเศร้าทั้งงงทั้งแบบโล่งแล้วก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากด้วยความที่มิชชั่น 5เป็นมิชชั่นเกือบไฟนอลแล้วเนาะมิชชั่นต่อไปอ่ะคือไฟนอลแล้วอ่ะผมเลยยิ่งเสียดายมั้งครับเพราะว่ามันเข้าใกล้เส้นชัยมากแล้วเหมือนมันก็ตัดจบตรงนั้นเหมือนผมไม่เคยเดินถึงเส้นชัยมาก่อนรู้สึกเสียใจแต่ไม่ได้แบบเสียดายเพราะว่าเราเต็มที่กับมันมากๆแล้วจริงๆแต่เราเสียใจที่เรายังไม่สามารถทำตามความฝันได้ตอนนั้นเป็นการฟอร์มที่รู้สึกว่าเราแบบอยากมาทำให้คนดูสนุกไปกับเราแล้วก็แบบอยากให้คนดูมาเอนจอยกับโชว์ของเราแบบไม่เสียดายเลยที่แบบเราทำอะไรไปแล้วก็แบบเราให้อะไรกับคนดูไปเราทำเต็มที่แล้วจริงๆสู้กันต่อ วันที่ตกรอบก็ได้มีคุยกับชีทเพราะตอนนั้นน้องก็เสียใจมากๆเหมือนกันแล้วชีทก็เหมือนเป็นอีกคนหนึ่งที่เราใช้เวลาในบ้านด้วยกันเยอะน้องก็จะเป็นคนที่เข้ามาคอยเล่นด้วยคอยสร้างแบบรอยยิ้มให้กับเราชีทเราเป็นมนุษย์เราเสียใจได้ ไม่ใช่ การที่เราไม่ได้ไปต่อในรายการอ่ะมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะจบกับเส้นทางนี้เราก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นศิลปินที่เก่งให้ได้เราก็เข้าไปปลอบน้องเพราะเราชอบเห็นน้องยิ้มอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างๆชีเสมอนะรู้ไหมเอาช่วงมิชชั่น 5เป็นช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองทำมิชชั่น 5ด้วย attitude ที่ว่าไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะแบบต้องเครียดต้องผ่านไปให้ได้มันเป็น attitude ที่แบบว่าเราอยากทำโชว์มันออกมาให้ดีทำโชว์ออกมาให้แบบว่ามันเพอร์เฟกต์ที่สุดนะครับอย่ามาเล่นกับ หลังจากโชว์วันนั้นเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เสียดายอะไรแล้วครับรู้สึกว่าได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้วณตอนที่เราได้รับฟังผลประกาศแล้วว่ารายชื่อที่ไม่ได้ไปต่อก็จะมีเฟรมณตอนนั้นมันเฟรมไม่ได้เสียใจกับการที่โอเคเราจะไม่ได้เป็นศิลปินแล้วแต่ณตอนนั้นเฟรมรู้สึกคิดย้อนภาพไปในช่วงเวลาที่
เพิ่งเจอทุกคนพร้อมกันทั้ง 24 คนครั้งแรก แล้วก็รู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันเป็นช่วงเวลาที่เฟรมมีความสุข แล้วก็พอเราได้มาอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวในบ้านหลังในบ้านหลังหนึ่งมันทำให้แบบว่าเรารักแล้วก็ผูกพันกันมากทั้งทุกคนเลย พอมาคิดในหัวว่าถ้าสมมุติเราออกจากรายการนี้แล้วอ่ะเราจะไม่ได้มีช่วงเวลาชีวิตแบบนั้นแล้วมันจะเป็นยังไงและอยู่ดีๆตอนนั้นมันก็เสียใจแล้วก็ร้องไห้ออกมาเลยครับได้มากได้มากเก่งมากจริงๆ เก่งไม่ต้องเสียดายเลย อีกในหนึ่งก็คือรู้สึกเสียใจที่ตัวเองยังทำความฝันไม่ได้นะตอนนั้นที่อยากจะเป็นศิลปินโอ้โหกลับไปพักผ่อนเล่นเกมพี่ดีกว่าเที่ยวกันดีกว่าดีเวอร์ว่ะ มาก่อนทีมาเป็นจิ๋วเป็นเด็กที่เก่งมากๆเลยป่ะที่ยังอยากเก่งเหมือนเฟรมเลยอะไรแค่นึกถึงแบบอดีตเฉยๆแบบ มันก็เสียใจแล้วก็เสียดายแหละแต่เฟรมก็ลองกลับมาคิดว่าเราก็เพิ่งอายุแค่นี้เองไม่จำเป็นจะต้องรีบอะไรทำให้เฟรมไปเสียใจกับช่วงเวลาที่ผ่านมามากกว่าว่าโอเคเราจะไม่ได้มีช่วงเวลาแบบนั้นแล้วนะไอจริงวิงมากแบบหูอื้อไปหมดเลยตัวชาไม่รับรู้อะไรแล้วตอนนั้นคือรู้สึกผิดกับแฟนคลับเหมือนหนูเองอะแบกความคาดหวังของทุกคนไว้อยู่อะหนูก็เลยคิดว่าหนูทำให้เขาผิดหวังหรือเปล่ารวมถึงแบบพ่อแม่ตอนนั้นทุกคนอาจจะเห็นว่าอาโปแบบเฮ้ยยิ้มมากแบบไม่เป็นไรแต่พอมาหลังเวทีคือหนูสุดเลยอะแบบแล้วหนูก็ลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็ร้องไห้ที่ไปก่อนใน789 Survival ในมิชชั่นที่6คือมิชชั่นสุดท้ายครับอยากให้น้องๆพูดความรู้สึกสั้นๆเป็นอะไรดีครับเริ่มจากไหน ตอนนั้นเหมือนก็จะมีเพื่อนหลายๆคนในกลุ่ม S ที่แบบว่าเป็นห่วงหนูเพราะเขาเองก็รู้สึกว่าหนูอ่ะเป็นคนที่เซนซิทีฟมากเรื่องนี้คิดว่าไม่อยากทำให้เขาเป็นห่วงดีกว่าอยากให้เขาไม่ต้องมารู้สึกว่าแบบหนูดีเซิร์ฟกว่าหรือใครดีเซิร์ฟกว่าถ้าเขาได้เข้าแล้วอ่ะฝากทำตามความฝันให้หนูด้วยจริงๆหน่อยที่ตกรอบแล้วก็กลับมาเป็นเทรนนีในซันเลย์ก็พี่ยงเขามาพูดอีกรอบในการทำกรุ๊ป2พี่ยงเลยให้โจทย์มาว่าให้เราทำงานด้วยกันก่อนแล้วพี่ยงจะมาเอาคำตอบหลังจากที่จบ Special Stage The Time Capsule ใช่ไหมแต่พวกหนูก็ยังไม่ให้คำตอบอยู่ดีจนมาอีกงานหนึ่งคืองาน T-pop Fest ที่พวกเราทำงาน11คนหลังจบงานนั้นเราต้องให้คำตอบพี่ยงแล้วว่าจะเดบิวต์กี่คนตัวหนูเองอ่ะคิดว่าตัวเลข11คนอ่ะมันเยอะเกินมันวุ่นวายแน่ๆคือ11คนก็11ความคิดมันทำให้หนูคิดว่าแบบการทำงาน11คนอ่ะยากทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้11คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบจริงๆแล้วระยะยาวแบบเราจะอยู่ด้วยกันได้แค่ไหนแล้วก็สนิทกันแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ11 คนมันแบบดูทำงานกันยากมันก็เกิดคำถามขึ้นกับเฟรมเองเนี่ยแหละที่ว่าเฟรมแบบว่าจะถอนตัวดีไหมกับการเป็นกรุ๊ป2เพราะว่าจริงๆตอนนั้นไม่ได้มีความรู้สึกแค่ว่าตัวเองเด็กเกินไปครับแต่ตอนนั้นมันรู้สึกท้อแปลกๆมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวเองแบบว่าบอกไม่ถูกทั้งที่เราอยู่ด้วยกัน11คนแต่เฟรมเองอ่ะไม่รับรู้ถึงความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วก็ความเป็น
พื่อนกันได้เต็มที่ทำให้เฟรมรู้สึกว่าหรือจริงๆกลุ่มเนี้ยมันคนที่แบบว่าไม่ควรอยู่อาจจะเป็นเราช่วงนั้นที่มีจุดที่เจรู้สึกว่าเจไม่อยากไปต่อแล้วมันเป็นวันที่เราคุยเรื่องเพลงกันนี่แหละที่จะใช้โชว์อะไรอย่างงี้เจก็ได้มีการเสนอเพลงไปเพื่อนๆก็ได้มีการเสนอเพลงมาแล้วก็ต้องมาคัดกันว่าเพลงไหนจะเข้ารอบอะไรก็เพลงที่เจอยากร้องวันนั้นมันก็ไม่ได้อยู่ในลิสต์แล้วกันจะมาถึงเพลงเต้นเพลงเพอร์ฟอร์มเพลงที่เจอยากเต้นก็ไม่ได้อยู่ในลิสต์เหมือนกันก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหรือเราคนละแบบกับเพื่อนวะเราคนละสไตล์กับเพื่อนเกินไปวะอะไรเราไม่อยากเป็นตัวคนเดียวที่มีปัญหาในวงเพลงนั่นคือจุดที่จะประมาณ 80% ที่มั่นใจตัวเองว่าตัวเองจะถอนตัวออกมาแล้วเหมือนกันวันนั้นแต่ก็มีน้องๆที่วงก็ทักมาน้องๆก็ทักมาเบรกก่อนว่าใจเย็นคิดดีๆเพราะว่าวงนี้มันต้องมีพี่นะมันมาถึงจุดหนึ่งที่ทุกคนมีเซสชันเปิดใจครับเหมือนเป็นเซสชันที่ทุกคนพูดอะไรก็พูดออกมาให้หมดเลยทุกคนรู้สึกอะไรก็ระบายออกมาให้หมดเลยก็ได้รู้ว่าทุกคนก็มีแบบว่าปัญหาของตัวเองที่ต้องปรับปรุงแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราได้คุยกันเพราะว่ามันดูทำให้เราอยู่ด้วยกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าปัญหาของตัวเองคืออะไรแล้วก็แก้ไขมันเหมือนมันก็ได้เปิดใจกันมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่ะเคมีเคใจความแบบตลกอะไรหลายอย่างที่แบบมันเข้ากันมากๆมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่านี่แหละจะเป็นวงที่แบบว่าดีได้มากๆเลย11 คนมันก็ทำได้แล้วก็คงจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจพอมันอยู่กัน11 คนมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบมันเริ่มผูกพันด้วยกับเพื่อนๆทุกคนก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครหลุดออกไปเลยมากกว่าเหมือนทุกคนค่อยๆจูนเข้าหากันมั้งครับค่อยๆจูนเข้าหากันแล้วก็ทั้ง11 คนนี้ก็เลยแบบเป็นตัวเลขที่โทษคิดว่าเหมาะที่สุดแหละตอนมาได้ทำจริงมันก็รู้สึกว่ามันขาดใครไม่ได้แล้วก็รู้สึกทุกคนมีคาแรคเตอร์แล้วก็หน้าที่ที่ต่างกันผมว่าหลังๆคือการที่ทุกคนซัพพอร์ตกันมากๆแล้วกันในวงมากเป็นพิเศษผมเลยเลือกที่จะอยู่ที่นี่ต่อกับวงนี้กับคนพวกนี้ตั้งแต่แรกผมรู้สึกว่าผมมั่นใจในตัวแบบทุกคนอยู่แล้วว่าแบบเป็น11 คนนี้แล้วมันจะดีอะไรผมก็เลยรู้สึกว่าก็ผมยืนยันไปตั้งแต่แรกว่าขอเป็น11 คนนี้ไปเลยพวกเราเองก็ต่างมีความสุขกับการทำงานด้วยกันทำให้พวกเราก็ตกลงกันแล้วว่าโอเคพวกเราจะเป็นวงที่มีจำนวน11 คนครับหนูอยู่กับทุกคนกลุ่มนี้แล้วหนูมีความสุขอะเลยคิดว่าได้พี่ยงพวกเราจะเดบิวต์11 คนครับเขาเดี๋ยวเขามานั่งเห็นไหมล่ะออกแล้วเห็นไหมล่ะเรียบร้อยทำอะไรอ่ะพอหลังจากจบรายการมาพวกเราก็จะมีแบบว่าเหมือนได้ไปออกงานนู่นงานนี่แล้วพี่ยงเขาก็จะบอกว่าจับพวกเราให้แบบมาทำงานด้วยกันไปเป็นแบบว่าหมู่คณะตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบว่าเราก็แค่ไปทำงานเฉยๆมันยังแบบไม่ได้แบบเป็นภาพแบบเป็นวงอะไรขนาดนั้นนะตอนนั้นเรายังเป็นแค่เทรนนีอยู่หลังจากจบรายการแล้วก็ระหว่างรอพี่ยงมาคอนเฟิร์มว่าโอเคเขาจะทำกลุ่มนี้ตอนนั้นเราก็แค่ทำงานไปเรื่อยๆก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบสนิทกันมากขนาดนั้นยังไม่ได้แบบพยายามเปิดใจเข้าหากันมันก็เลยรู้สึกเกรงเวลาเราซ้อมก็อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะนายอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเรา ดูหน้าเห็นมากไม่มีเราเล่น มีวันหนึ่งที่แบบว่าพี่ยงจับพวกเราทั้ง11 คนเข้าไปอยู่ในห้องแล้วก็คุยกันแบบว่าอยากเดย์จำนวนเท่าไหร่แบบถามแบบตรงไปตรงมาเลยแล้วก็บอกว่าหลายคนก็แบบบอกว่าอยากเดย์9 คนกันเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเดย์ครบ11 คนเลยมันน่าจะแบบเรื่องมากเรื่องเยอะตอนนั้นพี่ยงก็แบบบอกความคิดเห็นของพี่ยงมาด้วยว่าที่จริงเขาก็อยากให้เป็น11นั่นแหละแต่แบบเขาเหมือนอยากฟังความคิดเห็นจากฝั่งเราก่อนเหมือนสุดท้ายพอได้คุยกันไปจริงๆพี่ยงเขาก็บอกว่าให้แบบ
งั้นลองทำงานก่อนไหมคือแบบเราจะตัดสินใจเลยเหรอทั้งที่เรายังไม่รู้จักกันเลยอ่ะยังไม่ได้แบบทำงานยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยอ่ะ พี่ยงก็เลยบอกว่าให้เราทำงานทีป๊อป เฟสกัน ตอนนั้นเราเพิ่งแบบจบทำแคปซูล ทำแคปซูลใช่ เพราะว่าจริงๆ แล้วก่อนหน้านี้พี่ยงก็เคยพูดว่า อยากให้เราแบบว่ารู้จักเรียนรู้กันตอนทำแคปซูลใช่ไหม อำนวยสิ่งนี้ให้เรามาเจอโอ้นี่นะคะให้เธอไอดีไลน์แอดมาได้จะเที่ยงวันหรือยังเที่ยงคืนก็สแตนบายชัดมาชัดช้าไปจักมาเลยก่อนจะสายนี่เป็นโทรของฉันเองนะเธอเข้ามาได้ไทม์แคปซูลมันก็แบบยังไม่ได้แบบเป็นตัวบอกขนาดนั้นเราก็เลยเลือกที่จะยืดเวลาไปอีกเป็น ทำทีป๊อป ตอนนั้นไปทำทีป๊อปสเตจ T-pop Fest ทีป๊อปเฟส ก็ยืดไปอีก ทีป๊อปเฟส ยืดไปอีกได้ ยืดไปอีกสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าช่วงทีป๊อปเฟสที่แบบเราทำกันแล้วแบบเราขึ้นไปโชว์กันนะผมรู้สึกว่าพวกเราเป็น11 คนที่ทำโชว์มาดีมากเลยนะแบบว่ามันเป็นอีกโชว์หนึ่งที่ผมประทับใจ ใช่เดียวเป็นอีกหนึ่งสเตจที่ชอบที่สุด สิ่งที่ฉันจะทำให้เธอได้รู้ไม่ได้ว่าเธอไม่เคยได้ดู Flash Bar เธอจะกินใน Flash Bar แล้วพอหลังจากนั้นมันต้องเคาะแล้ว พี่ใช่พี่ยงก็ หมดเวลา พี่ยงก็เลยคิดว่าพี่ยงตัดสินใจให้ก็คือในใจพี่ยงอ่ะอยากให้พวกเราเป็น11 คน เพราะว่าพอเรามาอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมันทำให้ภาพโชว์อ่ะมันแข็งแรงที่แปลว่าแบบว่า แข็งแรงแบบที่พี่ยงชอบอ่ะแข็งแรงที่แปลว่าคนดูจะชอบก็เลยคิดว่าก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าตอนนั้นมันเริ่มจะเข้าที่แล้วอ่ะพอเราทำโชว์ด้วยกันอ่ะพอแบบต้องคอ11แล้วอะคิดว่าถ้าสมมติว่ากลับไป9อะมันทำใจไม่ได้ที่จะแบบตัดใครออก ต้องเอาใคร เก็ต ออก ไหม มัน ทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ อะ ทำไม่ได้ มันก็ต้อง11 คน แต่ว่าพอพี่ยงมามันบอกว่าแบบขอเป็น 11 ให้เลยแล้วกัน ตอนนั้นก็รู้สึกโล่งเหมือนกันนะ มันแบบคือมัน จ จบ ริง ละ ๆมันจบแล้ว แต่เอาจริงๆอันนั้นแค่แบบเป็นภูเขาแค่ลูกแรก เพราะยังมีชื่อวงมีอะไรอีก ตอนเนี้ยเราผ่านโปรเซสของการแบบว่าเป็น11แล้ว ตอนนั้นมีโมนาลิซาละ มีเพลงแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้วแบ่งท่อนอะไรเรียบร้อย เพลงจะถ่ายอยู่แล้ว หลังจากแบ่งท่อน หลังจากแบ่งท่อนเสร็จ2 วันปะ 2-3 วัน อยู่ดีเหมือนตอนนั้นมีพี่แท็ดเดินเข้ามาแล้วก็เรียกทุกคนเข้าไปคุย แล้วก็บอกกับทุกคนว่า ยูเขาจะแบบไม่ไปต่อแล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าใช่เหรอ ตอนนั้นมัน หลอก ยัง หลอกแหละ อยู่อ่ะ แบบผมว่ามันไม่น่าใช่นะแบบโหเต้นกันมาขนาดนี้ แต่ก็รู้ว่ามันเป็นความจริง ก็คือตกใจมากกว่านั้นนะเอาจริง คือแบบมันใจหายไปเลยวันนั้นอะหลังพี่ทัศน์พูดจบอะคือแบบบรรยากาศคือ ช็อก มันช็อกมากๆอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นในหัวผมแบบคิดในใจเลย อันนี้ยูเล่นตลกมันเนี่ยนี่ก็ตลกปะผมคิดว่ายูไม่น่าจะแบบว่าปล่อยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะโอกาสแบบดีๆที่แบบจะได้อยู่กับเพื่อนๆแล้วก็แบบเดย์ไปเลยอะ พอถึงคุยกับพี่แทจบใช่ไหมมันไม่มีอารมณ์ทำอะไรแล้วอ่ะโตออกกำลังกายแบบ มีคนที่แบบไปนั่งร้องไห้ที่ฟิตเนสอ่ะแล้วก็ยกดัมเบลแล้วก็นั่งร้องไห้ คนนั้นคือเข้าไปนั่งร้องไห้ ใช่ ร้องไห้จนยืนไม่อยู่อ่ะกับในห้องน้ำกับพี่เล็กอ่ะตอนแรกอั้นเลยอันพออยู่ในห้องน้ำอย่างเงี้ยเลยอ่ะแบบ ปล่อยโฮเลย ลงมานั่งกับพื้นเลยอะแบบยืนไม่ไหวอ่ะเสียใจมาก หลังจากนั้นยูก็มา แล้วแบบก็เพิ่งมารู้เหตุผลหลายๆอย่างแบบว่าเหมือนยูมันพอไปเรียนรู้ตัวเองก็แบบอยากลองไปทำอย่างอื่นหลายๆอย่างก่อนอะไรเงี้ยก็เข้าใจอยู่นะเพราะว่าถ้าเราเลือกที่แบบจะลงมาทำตรงนี้แล้วมันต้องแบบเทคไทม์กับมันมากๆเลยอะ ยูบอกว่า ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะลองเดย์ไปก่อนเหมือนกัน แต่ยูแบบไม่มั่นใจตัวเองเลยนะยูคิดว่าไม่อยากเป็นแบบภาระเพื่อนๆคือไม่อยากเอาแบบตัวเองไปทำให้แบบไปดึงความฝันของเพื่อนๆแบบถ้าอยู่ไป11แบบเนี้ยแล้วแบบอยู่ดีๆวันหนึ่งยูคิดอะไรออกแล้วว่าแบบยูไม่ได้แบบอยากทำตรงนี้จริงๆยูจะออกเนี่ยแบบเนี้ยยูก็เลยคิดว่าถ้ายูยังแบบไม่มั่นใจตรงนี้จริงๆยูเลยเลือกที่แบบงั้นไปลองทำอย่างอื่นตอนนี้ดีกว่า แต่สุดท้ายมันเป็นช่วงเวลาชีวิตที่แบบเขาลังเลแล้วเขาจะต้องเลือกแล้วอะว่าเขาจะเรียนหรือว่าเขาจะ
นู่นนี่นั่นแล้วแบบเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่ผ่านมาเขาแบบคิดอย่างนี้ สุดท้ายแล้วเขามาโพ่งเลยก็คือแบบวันที่เขาตัดสินใจแล้วอะ ก่อนหน้านั้นมันเป็นอยู่ที่แฮปปี้มาตลอดเนี่ย ใช่แต่เขาคิดเรื่องนี้มาตลอดนะ แต่แบบเขาก็ไม่ได้มาเล่าให้เราฟังอย่างน้อยเขาก็แฮปปี้ใช้เวลาที่ดีกับ เขาแฮปปี้กับช่วงเวลานั้น ไม่เคยเห็นยูร้องไห้เลยจนกระทั่งวันนั้น วันนั้นได้เห็นเป็นวันแรก ที่เล่าให้ฟังว่ามันเดินเข้ามาแล้วมันนั่งเจาะแล้วมันก็ร้องเลยอะแบบนั่งอย่างเงี้ยทำไมบางคนไม่ได้ร้องไห้ มันชอบร้องไห้แบบนี้ มันชอบร้องไห้อย่างเงี้ยเอ็นดูมันอะแบบมันร้องไห้แบบอย่างเงี้ย เศร้ามันเศร้า น่ารักอะ น่ารักมากเลยแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังตั้งรูปที่แอบถ่ายที่บอกให้ทุกคนหันมาจำได้ว่า ตอนที่แบ่งซ้อมร้อง ที่เขาเอาไปทำเป็นวอลเปเปอร์อะนี่ก็เอามาตั้งเป็นวอลเปเปอร์อยู่จนถึงทุกวันนี้ คือยูก็เป็นสีสันของกลุ่มของเราด้วย ที่แบบว่ายูจะเป็นตัวที่แบบว่าทำให้แบบบรรยากาศการซ้อมทุกอย่างมันดูแบบเครียดน้อยลง จังหวะของยูตลกอะ ใช่แล้วมันก็ทำให้เราแบบคิดถึงยูหลายช่วงมากๆ รู้สึกเสียใจที่เราไม่ได้รู้ว่ายูมีสิ่งนี้ในใจมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้มาตั้งแต่แรกก็คงหาวิธีช่วยยูอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็คิดว่ายูคงตั้งใจไว้แล้วแหละแบบว่าคิดสิ่งนี้ไว้แล้ว แล้วก็เคารพในการตัดสินใจของยูแล้วกัน แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่ยูเลือกยูจะทำมันออกมาได้ดีมากๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซึ่งตอนนั้นพี่ก็กำลังทำอินเอียร์อยู่ด้วยแบบว่าคือไปคีเอทโลโก้ให้มันสวยที่สุดอะแบบเลข11อะไรอย่างเงี้ยว่าพี่รู้สึกว่า11เอียร์อะไรเงี้ยมันจะอยู่บนสเตจตลอดไปแล้วมันจะอยู่ไปได้นานอะไรเงี้ยก็รู้มาก่อนแล้วแหละว่ายูจะออกแต่ว่าพี่ก็ยังเลือกที่จะเอา11อยู่เพราะพี่รู้สึกว่าอย่างน้อยพี่ยังอยากให้อยู่กับพวกเราแบบตลอดไปอะออนสเตจกับเราตลอดไปอะไรเงี้ยแล้วก็ในทุกๆเอียร์พี่ก็ตั้งใจว่าต่อพี่จะเปลี่ยนเอียร์กี่อันพี่ก็จะทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่ายูก็ยังอยู่บนเอียร์ของพี่อยู่บนสเตจเราก็แค่ต้องปรับตัวให้ชินเฉยๆครับเดินหน้าต่อใช่ โอเค สวัสดีครับแฟนๆช่อง Dice ทุกคนนะครับ ตัวผมชื่อยูเอตานาเบ้นะครับเป็น789 trainee มาก่อนพร้อมกับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ยังเป็นอยู่นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนอาจจะได้ทราบไปแล้วนะฮะว่าแบบผมได้ตัดสินใจที่จะไม่ได้ไปต่อกับ Dice เนี่ยซึ่งเหตุการณ์นั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะกระทันหันนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้บอกเพื่อนๆใน Dice สักเท่าไหร่ด้วยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราจะแบบออกไปพูดเพราะทุกคนก็อยากให้เราไปด้วยกันอยู่แล้วด้วยกันทุกคนอยู่แล้วนะฮะก็เลยอาจจะไม่สามารถปรึกษาเพื่อนๆได้ขนาดนั้นแล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตัวผมเองก็ยังต้องคิดว่าต้องใช้เวลาในการไต่ตรองกับตัวเองอีกทีด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างล่นมาเรื่อยๆก่อนที่เราจะเดบิวต์แล้วเนี่ยทำให้ผมก็เลยต้องรีบตัดสินใจนะครับแล้วก็บอกเพื่อนๆไปอย่างกระทันหันนะฮะแล้วก็ตอนนั้นก็ทุกคนก็น่าจะช็อกนะ เพราะก็เสียน้ำตากันค่อนข้างเยอะนะฮะรวมถึงทั้งตัวผมเองด้วยนะเพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันยังมีบางสิ่งที่ผมยังไม่ทันได้ทำเลยแล้วก็ไม่พร้อมที่จะพลาดสิ่งนั้นไปทั้งที่ยังไม่เคยได้ลองทำเลยนะครับตอนนี้ Dice ก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินไอดอลทีป๊อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คืออยากจะบอกเพื่อนๆ Dice ทุกคนนะฮะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นพลังบวกให้กันและกันต่อไปเรื่อยๆเหมือนกับที่ทุกคนเป็นมานะฮะก็ให้ทุกคนเป็นตัวเองให้เต็มที่แล้วก็สนุกกับเส้นทางไอดอลทีป๊อปในอนาคตด้วยนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยก็จะคอยเชียร์ทุกคนแบบนี้อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเชื่ออยู่แล้วว่าทุกคนเก่งนะฮะแล้วก็จะไปได้ไกลแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่อยู่กันมาคือแบบทุกคนเป็นคนที่เก่งมากๆนะฮะไม่ว่าจะในบัสหรือว่าใน Dice นะฮะเชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีฐานแฟนคลับที่ใหญ่ขึ้นยิ่งๆได้ไปนะฮะนั่นแหละโชคดีฮะทุกคนใน Dice ก็ถ้าจะให้ฝากอะไรถึงยูทุกคนก็จะคิดเหมือนกันว่าบอกว่าทุกสเตจทุกการทำงานของพวกเราอ่ะจะบอกว่ามี11มียูตลอดไปเลยไม่รู้ดิรู้สึกว่าคือถ้าพูดตรงๆก็ดีใจที่แบบว่ายูแบบกล้าตัดสินใจในการแบบไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงแต่ก็ยังรู้สึกว่าการมียูอยู่ในตรงเนี้ยมันก็ยังมีความสุขดีอ่ะบอกว่าอยากให้ยูว่าหลังจากนี้ก็
ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจให้แบบว่า มันคุ้มค่ากับการที่แบบยูตัดสินใจ ขอบคุณที่พี่ยูแบบว่า ยังอยู่กับพวกเราแบบยังคงความสัมพันธ์ที่พวกเราสนิทกันมาตั้งนานแล้วแบบว่าทำให้พวกเรายังมี11 คนน่ะทำให้พวกเราได้สนุกเวลาที่คุยกับพี่ยูทำให้แบบได้มีความสุขเมื่อพี่ยูมาเที่ยวเล่นที่79โฮมอะ แล้วก็วันไหนที่แบบเหงาก็ยังมีพวกเราอยู่ยังต้อนรับอยู่ สุดท้ายก็เพื่อนกัน แชทกลุ่มไลน์ยังคุยกันอยู่ทุกวัน ก็รู้ สำหรับนี่สำหรับฉัน ไม่รู้จะแทนตัวเองว่าอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าที่ต้องเป็น10 คนนี้เพราะว่าเหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันไปแล้วตรงเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันคือแบบส่วนผสมเล็กๆน้อยๆของแบบว่าแต่ละคนที่พอมันมาอยู่รวมกันแล้วแบบว่ามันพอดีอ่ะมันไม่มากไปมันไม่น้อยไปโบแบบมีความสุขมากที่แบบได้อยู่กับแบบ10 คนนี้เพราะว่าคือสำหรับโบแล้วอ่ะพวกเราไม่ได้เป็นแค่แบบคนที่แบบมาทำงานด้วยกันแล้วพวกเราเป็นแบบครอบครัวอะไรเงี้ยแบบว่ารู้สึกแบบเราเจอทุกคนจนแบบรู้สึกว่าพวกเราเป็นครอบครัวแล้วรู้สึกแบบอยากอยู่ตรงนี้กับทุกคนไปตลอดตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนมีเป้าหมายที่ไปด้วยกันดีใจมากๆที่แบบมีทุกคนอยู่ตรงนี้แบบซัพพอร์ตกันทุกคนซัพพอร์ตกันผมรู้สึกว่าการแบบว่าการที่อยู่กับทุกคนอะเหมือนแบบว่าเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเหมือนว่าเป็น like home away from home อะแบบแล้วก็อะไรอะ บ้านจาก แปลตรงตัวบ้านจากบ้านเป็นแบบว่าทุกคนทำให้รู้สึกเหมือนแบบว่าเป็นแบบที่ที่ปลอดภัยเป็นที่ที่เรามีความสุขสนุกได้กันเป็นทุกอย่างให้กันเองแล้วก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าถ้าขาดใครไปมันขาดไม่ได้หรอกอะ love you นะครับทุกคนตอนผมมาอยู่ที่นี่แรกๆก็แค่รู้สึก เรายังไม่ได้คลิกกับตรงนี้แล้วกัน พอเราเริ่มอยู่ไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่า ทั้ง10 คนนี้รวมถึงยูด้วยอะไรเงี้ยดูแลใจผมดีแล้วกันแบบว่าคอยเทคแคร์คอยซัพพอร์ตและอีกอย่างก็เป็นอีก10 คนที่ ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกแต่ก็สู้ด้วยกันมาผมรู้สึกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวของผมที่ว่ารักมากๆผมไม่มีเหตุผลเลยผมรักทุกคนเฉยๆก็จะทำหน้าที่ของตัวเองดูแลเทคแคร์ทุกคนให้ดีที่สุดก็อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆเนาะ คือมันรู้สึกว่าสมมุติมีวันไหนที่แบบกลับบ้านไปแล้วมันเศร้าอ่ะคือร้องห่มร้องไห้อะไรก็ตามแต่วันต่อมาตื่นมาแล้วก็มาเจอทุกคนทั้ง10 คนหรือบางวันก็เป็น11 คนเศร้าหนักกว่าเดิม คือมันก็รู้สึกดีขึ้นอ่ะพอได้กินข้าวกับทุกคนได้แบบเฮ้ยไอ้โหเฮ้ยได้คุยอ่ะ ข้าวกันไปซื้อข้าวกันไปซื้อข้าวได้ใช้ชีวิตกับทุกคนอ่ะเจ็บโอ้ยโทษเข็มเจ็บ เฟรมแล้วเฟรมซื้อเดี๋ยวสอนแล้วเฟรมจะเอาที่ไหนช้อนในห้องน้ำมีไหมเนี่ยสมมติบางช่วงที่แบบว่าพี่เล็กเนี้ยมันมีช่วงที่โมนาลิซาหายไปใช่ไหมเพราะว่าติดโควิดคือหายไปช่วงโมนาลิซามันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างแบบตอนซ้อมอ่ะ คือมันแบบเฮ้ยขาดพี่เล็กแล้วคือมันรู้สึกมันเห็นได้ชัดเลยว่าแบบมันขาดไปใครไปบางคนอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบคือมันต้องครบเท่านั้นอ่ะมันชินกับทุกคนไปแล้วมันเป็นทุกคนเป็นแบบพื้นที่ที่โต้ไว้ใจอ่ะพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย คือตั้งแต่อยู่ที่เนี่ยอยู่ในบริษัทนี้มาแค่รู้สึกว่าเหมือนตั้งแต่ตอนในรายการแล้วที่มันมีมิชชั่นหนึ่งชื่อมิชชั่นว่า position อ่ะมันเป็นมิชชั่นที่แบบเหมือนเราต้องเลือกอะว่าแบบว่าเราจะเป็นตำแหน่งไหนในแบบว่าในการทำสายอาชีพเนี่ยสำหรับผมเลยนะตอนนั้นก็เลือกแดนไป
แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้อะหมายถึงแบบยังถือโพสิชันนี้ไม่ได้ดีพอตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเต้นไม่ได้โดดเด่นอะจนมาถึงแบบตอนจะเดบิวต์เป็นไดแล้วอะก็ยังแอบน้อยใจในตัวเองว่าแล้วสรุปผมเป็นอะไรวะในสายอาชีพเนี้ยไม่รู้เลยว่าตัวเองจะแบบว่าอยู่ในส่วนไหนของวงมันก็เลยมีแบบความคิดที่แบบว่ารู้สึกว่าถ้าใดไม่มีชีตมันก็ไม่เป็นไรแบบว่าคือผมรู้สึกว่าคือผมรู้แหละว่าทุกคนแบบอยากให้แบบมีผมอยู่ในวงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสีสันของวงทุกคนแบบรักผมในแบบเป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นพี่แต่ผมแค่รู้สึกว่าอยากพิสูจน์ให้แบบทุกคนได้เห็นว่าแบบว่าผมก็มีดีอะไรสักอย่างที่แบบว่าจะแบบทำอาชีพนี้ได้อะแต่พอได้ทำผ่านซิงเกิลแรกมาปุ๊บก็ได้รู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วบอกว่ามันไม่ต้องมีเครื่องพิสูจน์อะไรก็ได้มันแค่ว่าทำทุกวันกับวงเนี่ยให้แบบมีความสุขแล้วก็สนุกกับมันก็พอทุกคนแบบว่ารักในสิ่งที่แบบชีทเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบผมสบายใจขึ้นแต่จริงๆลึกๆมันก็ยังอยากพิสูจน์ตัวเองอยู่แหละ อะไรวะเนี่ย พี่อยากให้ชีทภูมิใจในสิ่งที่ชีทมีมากๆในตอนนี้พี่ไม่อยากให้ชีทเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเลยก็ตามบนโลกใบนี้พวกพี่ภูมิใจในตัวชีทพี่ทุกคนแฟนคลับเขารู้ว่าวันนี้ชีทมาได้ขนาดนี้ก็มาจากความพยายามของชีทที่ชีทตั้งใจมาตลอดทุกวันนี้ชีทมีความสุขกับวงชีทได้ใช้ชีวิตที่ตัวเองแบบอยากทำได้ทำตามความฝันตัวเองพี่อยากให้ชีทใช้โมเมนต์ตรงนี้ให้มันมีความสุขที่สุดเอนจอยกับมันที่สุดเรื่องเก่งไม่เก่งก็ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะเลือกมัน แต่อยากให้มองกลับไปด้วยว่าแบบว่าตอนจำมิชชั่น2ได้ไหมตอนนั้นแหละที่โบขึ้นไปตรงห้องนั้นนะหาชีทอะคือเอาจริงตั้งแต่ตอนนั้นอะก็เริ่มรู้จักชีทแล้วก็เริ่มแบบเข้าใจแล้วกัน แล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็รู้เลยว่าแบบชีทจะต้องโตมาเป็นคนที่แบบดีแล้วก็เก่งมากๆเพราะเหมือนตอนนั้นแบบคือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วชีทเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นแบบพยายามมากแล้วก็มีความแบบตั้งใจสูงมากจะให้ได้ใช่แล้วความพยายามนั้นอะโบเชื่อมากตอนนั้นเลยว่าแบบสุดท้ายแล้วมันจะไม่ทำร้ายใครอะสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เราแบบเป็นเราในทุกวันนี้แหละใช่ไหมอันนี้จริงๆเลยนะแบบชีทเก่งขึ้นเยอะมากๆจากตอนนั้นแล้วมันเห็นด้วยมันเห็นผลไม่รู้สิผมแค่รู้สึกว่าอยากขอบคุณทุกคนที่แบบว่าไม่เคยกดดันหรือแบบด้อยค่าเลยแบบว่าผมแค่รู้สึกว่ามาอยู่ตรงนี้มันกดดันมากๆเลยอะแบบว่าการแข่งขันมันสูงมากเลยแบบมีแต่คนเก่งๆแต่ผมไม่เคยอยู่ในนี้แล้วรู้สึกว่าทุกคนแบบกดดันให้ผมต้องเก่งขึ้นหรือแบบอะไรเลยอะแบบทุกคนแบบพยายามค่อยๆเป็นกับค่อยๆไปกับผมตลอดเลยแบบผมอยากจะขอบคุณทุกคนตรงนี้มากๆนะตบมือ อันนี้เฟรมสั่ง ร้องออกมาร้องมันออกมาเอาจริงยกให้แบบที่นี่เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเลยอะจากที่บ้านเพราะว่าเล็กไปอยู่กรุงเทพคนเดียวใช่ไหมแล้วที่นี่ก็เป็นแบบเป็นเซฟโซนของเล็กจริงๆที่สบายใจมากๆเวลาอยู่กับทุกคนแล้วพอแบบอยู่กับทุกคนอะมันรู้สึกรู้สึกมันอยากจะกรี๊ดออกมารู้สึกแบบว่ามันอบอุ่นอ่ะมันสบายใจที่จะแบบอยู่ตรงเนี้ยมันอยากมาเจอทุกคนอยากจะแบบใช้ชีวิตกับทุกคนไปด้วยกันแบบว่าอยากอยู่ทุกคนไปนานๆมันก็ไม่มีอะไรมากแค่ไม่รู้สึกแบบว่ามันสบายใจกับตรงนี้มากๆแล้วก็รักทุกคนมากๆใช่ก็แค่นั้นแหละครับ
หน้าแดงเลยเขินแหละ ผมต้องยอมรับว่าตอนแรกแบบยังแบบตั้งกำแพงยังมีกำแพงกับทุกคนมาเยอะมากตอนนั้นมันก็รู้สึกว่าแบบมันไฟที่แบบมันอยากจะทำหรือแบบอะไรมันก็แบบลดลงเยอะมากแบบว่าเรื่องนี้ แต่พอแบบมาอยู่ที่นี่สักพักอะไม่เรื่องนี้คือจริงๆตั้งใจอยากจะขอบคุณตั้งแต่แบบทำงานด้วยกันแบบช่วงที่เราแบบกลับมาเริ่มแบบสนิทกันอะไรอะคืออยากขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบคอยเป็นแรงใจให้แบบสังมากๆที่แบบอยากจะเก่งขึ้นทุกวันอันนี้พูดจากใจจริงๆเลยแบบคือมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดูพยุงไปด้วยกันจริงๆอะแบบค่อยๆพยุงไปเหมือนที่แบบพี่มินเคยบอกว่าอยากให้กลุ่มเราเป็นอย่างนั้นมันเลยแบบรู้สึกดีใจที่ได้อยู่กลุ่มนี้ขอบคุณมากๆรักทุกคนนะเย้ เห็นแล้วบอกแล้ว ก็สำหรับเฟรมถ้าถามว่าวงไดซ์ขาดคนใดคนหนึ่งไปได้ไหม คือเฟรมคิดว่าก็ไม่อยากให้ขาดไปอีกแล้ว แต่สุดท้ายแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นอีกอ่ะมันไม่สามารถควบคุมได้อยู่แล้วไม่ได้ใช่ แต่ไม่รู้ว่าสามารถตอบได้ไหมว่าไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เฟรมแต่สุดท้ายแล้วคือมันไม่ควรจะขาดใครไปแล้วสำหรับวงนี้คิดว่าทุกคนคืออยู่ในส่วนของคำว่า DICE ไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าจำนวนเท่านี้บุคคลเหล่านี้ทั้งพี่ทีมงานเหมือนกันรวมถึงพวกเรารู้สึกว่าเหมือนมองหน้าบุคคลเหล่านี้เรานึกถึงคำว่า DICE อะถึงเขาจะออกไปแล้วหรือว่าจะอะไรก็รู้สึกว่าคนนี้ก็ยังเป็น DICE อะก็คือยังเป็นครอบครัว DICE อยู่คือเหมือนตั้งแต่แรกเหมือนที่พี่แบบบอกกับทุกคนตอนที่เลือกแบบ11 คนอ่ะก็คือพี่ก็ยังแบบรู้สึกแบบนั้นเหมือนเดิมว่าแบบกลุ่มเนี้ยมันแบบตั้งแต่เราใช้ว่าชื่อ789เทนนีก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมว่าแบบกลุ่มเราเฮ้ยมันน้ำตามันมาเฮ้ยมาจริงเฮ้ยน้ำตาเขามาจริงว่ะอย่ามาทำแบบนี้ไม่เสียเราแต่งหน้ามาเยอะร้องไห้ยากอะ ไม่ยากเลยไม่ยากเลยรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นเหมือนแบบจิ๊กซอว์อ่ะมันแบบคือพี่รู้สึกว่าแบบพี่มั่นใจในแบบ10 คนนี่มากๆอย่านะเฮ้ย แกร้องไห้ว่ะทุกคนแกร้องไห้แล้ว นั่นแหละสำหรับใครมันแบบกลุ่มนี้มันจะมีกี่คนไม่รู้แต่พี่รู้สึกว่าแบบเราอยู่ด้วยกันแบบ10 คนมันโอเคแล้วที่จริงมีอยู่ด้วยแต่นั่นแหละรู้สึกอยู่ด้วยกัน10 คนแล้วมันแบบมันเป็นส่วนผสมที่แบบมันโอเคแล้วแบบพี่คิดภาพว่าเราจะแบบแยกกันไปมี9มี7มี5แบบเนี้ยพี่รู้สึกว่าแบบพี่มองไม่เห็นภาพนั้นแล้วกันในตอนนี้นะแต่แบบพี่รู้สึกว่าแบบเราอยู่กัน10 คนแล้วมันแบบเป็นภาพที่แบบแข็งแรงอย่างงี้ใช่ก็เลยรู้สึกว่าทุกคนมีหน้าที่ที่แบบจะทำให้มันเป็นวงใช่ที่แข็งแรงเป็นภาพที่ strong ขึ้นอีก strong อีก ปรบมือให้พี่วิน ทำไมต้องเป็นซีนแบบนี้ ถ้าเรื่องร้องก็จะมีแบบว่าพี่จีซังพี่โอโบพี่เล็กพี่แมทอะไรอย่างเงี้ยพี่แมทพี่18นะที่แบบว่าจะแบบเป็นการช่วยเรื่องร้องอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเรื่องแบบว่า feeling อารมณ์ feeling expression ถ้าการ perform acting coach acting coach ของเรา เอามันออกมาไหนลองเล่นบทกับพี่มินลองเล่นกับพี่มินอันนี้คือมันเคยเกิดขึ้นจริงตอนมิชชั่น G2 เพราะว่าตอนนั้นอะวงอะแบบไม่ใช่เหมือนกลุ่มตอนนั้นอะคือไม่เหมือนแบบร้องดีแต่ว่าไม่แสดงอารมณ์อะไรออกมาเลยนี่เลยบอกว่าให้เล่นใหญ่ไปเลยเล่นเลยเล่นเยอะออกมาเล่นออกมาพี่มีก็เลยสำหรับผมเรื่องร้องทำไมต้องแบบเป็นพี่จีซังพี่โอโบแมทหรือว่าเป็นพี่เล็กอะไรเงี้ยสำหรับผมแบบจะบอกว่ามั่นใจในตัวพี่จีซังมากๆเลยเรื่องการร้องอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าพี่จีซังเป็นคนที่แบบรู้เรื่องการร้องแบบเยอะมากแบบว่าศาสตร์การร้องทุกอย่างแบบว่าเป็นอาจารย์ได้เลยอ่ะแบบว่าเรื่องแบบพี่ซัง จริงไหมจริงทุกคนก็เห็นเหมือนกันว่าจริง ยกให้ทันเป็นแบบโวคอลโค้ชของกลุ่มแบบอย่างเช่นแบบตอนที่เราได้รับโจทย์โมนาลิซามาตอนแรกอะ
ก็ไม่ใช่โจทย์หรอกก็คือเพลงที่เราแบบต้องทำอะไรเงี้ยพี่จีซังตอนนั้นเหมือนว่าโดนพี่ยงหรือพี่ปุงชมนี่แหละบอกว่าเป็นคนที่แบบร้องตรงเทคนิคที่สุดแล้วเข้าใจกูรู้เข้าใจกู อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้ แล้วพี่ซังก็มาสอนพวกเราแต่ละคน ต้องขึ้นด้วย6กันเดี๋ยวที่ฉันจะยอม Get you be my baby do I get your eyes คือถ้าเรายังไม่เชื่อมมันแบบ100%อ่ะมันจะแต่ว่าถ้าเราเชื่อมมันจะเชื่อมด้วยกันแล้วไม่ค่อยมั่นใจเรื่องพาร์ทนี้เท่าไหร่ว่าแบบจะเป็นโวคอลโค้ชอะไรได้เพราะว่ามันดูเป็นเรื่องที่เพอร์ซันอลอะว่าแบบแต่ละคนแบบเวิร์กกับมันยังไงก็เลยแบบไม่รู้ว่าวิธีที่ตัวเองจะใช้อ่ะมันจะแบบใช้กับคนอื่นได้หรือเปล่าแบบเราพร้อมที่จะแบบให้ความช่วยเหลือคนอื่นแบบเรื่องนี้จริงๆแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบทุกวันนี้ก็เลยยังแบบช่วยกันปรึกษากับโบกับใครซะส่วนใหญ่แต่ก็สนุกดีสนุกกว่าที่คิดมากๆเลยแบบว่ามันได้ทำความเข้าใจแบบเรื่องปัญหาแต่ละคนด้วย4 คนโวคอลโค้ช4 คนเขาสไตล์เขาต่างกันเนี่ยนี่ก็สามารถเลือกได้ว่าถ้าอยากลิฟต์เก่งๆนี่โอโบเลยลูกเอื้อนลูกคอ18 ชั้นเนี่ยวันนี้ อย่างนั้นนะแต่ว่าร้องให้ธรรมชาติร้องให้แบบว่า Can you be my ดีไม้ก็เหมือนยูเลย Can you be my แต่ว่าไม่ใช่ my แต่อยากไปเปลี่ยนรูปแบบคำนะไม่ใช่อันนี้เป็นเขียนละ แต่ว่าแบบจริงๆแล้วแบบโบเป็นคนแบบไม่ได้มั่นใจในการร้องเพลงของตัวเองขนาดนั้นครับผมทั้งที่แบบจริงๆเป็นสายนี้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เข้ามาในการเป็นเทรนนีด้วยซ้ำของโบอ่ะส่วนมากมันจะแบบคล้ายๆสั่งป้าที่แบบว่าเราไม่ได้รู้โวคอลเทคนิคของแบบทุกคนอะไรเงี้ยใช่เราก็ยังมีปัญหาของตัวเองอยู่ที่แบบเราต้องแก้อะไรเงี้ยมันเลยแบบยิ่งกดดันด้วยครับผมว่าแบบพวกเราถ้าพวกเราบอกผิดอ่ะเขาจะจำเป็นแบบหน้าอะไรเงี้ยมันเลยแบบว่าไม่กล้าไม่ค่อยมั่นใจเรื่องนี้แล้วกันนะผมแต่ว่าถามว่าอยากช่วยไหมผมก็อยากช่วยแบบอยากช่วยทุกคนแบบเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้ผมด้วยแหละผมก็อยากเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมอยากจะบอกว่าแบบทุกคนไว้ใจนะที่แบบว่าจะให้แบบพี่โบสอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องคิดมากเราแบบว่าไม่รู้สิแบบว่ามีพี่ซังพี่โบอยู่มันแบบว่าสำหรับผมก็คือทุกแบบว่า2 คนนี้เป็นคนแบบมีเทคนิคเรื่องการร้องที่ไว้ใจได้ละกันคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าพี่แบบสอนเทคนิคนู้นเทคนิคนี้มาแล้วแบบมันจะแบบทำให้ผมจำแล้วแบบมันจะส่งผลดีหรือไม่อ่ะแต่มันก็ยังสบายใจที่มีพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบพี่มั่นใจเรื่องนี้ได้เลยเราไปเรื่องแดนซ์บ้างดีกว่าเรื่องแดนซ์นี่จะมีแบบ3 คนเลยมีเฟรมออโต้พี่เจออโต้จะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนพออยู่ในพาร์ทการทำงานเรื่องการเต้นอะไรเงี้ยออโต้จะเป็นคนที่แบบทำบล็อกกิ้งดูท่าเต้นเป็นคนแบบว่าแกะท่าเต้นเพราะว่าสำหรับผมคือออโต้แกะท่าเต้นไวมากแกะไวมากอะแบบสมมติว่าแบบมีเทรนเพลงอะไรใหม่ๆมาปุ๊บโตเต้นได้เฉยเลยอะแล้วพี่ก็งงว่า40 วิโตแกะตอนไหนแกะตอนไหนอะแบบโผล่มาอีกวันคือเต้นได้แล้วอะ อยากรู้โต้กลับบ้านไปไม่นอนเหรอโดนนั่งแกะเฮ้ย คือแต่ว่าแกะท่าเต้นมันก็ง่ายกว่าแบบมันไม่ได้แบบยากอะไรอ่ะไม่ได้ยากอะไรน้องผมไปแล้วนั่นเองคิวว่ายากเลยยาก แต่มันมีหลายทีแล้วที่แบบโบอะแอบถามมาโต้หลายครั้งแล้วแบบเฮ้ยอันนี้แกะท่าแล้วเหรอโต้บอกแค่ดูเฉยๆ แล้วที่เต้นมาคืออะไรพอเห็นคนอื่นไว้ใจโต้ก็รู้สึกโล่งมานิดนึงเพราะว่าคือโต้ไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะคือมันเฮ้ยตัวสั่นละคือโต้รู้สึกว่าพอโต้เป็นคนที่พูดไม่เก่งอ่ะแล้วแบบว่าสื่อสารกับคนไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วพอโต้ต้องมาลีดในพาร์ทเนี้ยโต้กลัวว่าโต้จะเป็นแบบปัญหาให้กับทุกคนโดยที่แบบว่าทำให้เผลออาจจะพูดอะไรที่มันทำให้คนอื่นเสียความรู้สึกอ่ะโต้ก็เลยแบบว่าไม่ค่อย
ช่วงหลังคือไม่ค่อยอยากจะแบบออกมาลีดเท่าไหร่เพราะว่าเป็นห่วงความรู้สึกคนอื่นกลัวคนอื่นจะแบบรำคาญหรือกลัวคนอื่นจะแบบไม่ชอบ กระท อะ บกระทั่งกับจิตใจเหรอ เพราะว่าก็คือรู้ปัญหาตัวเองอยู่ก็กำลังแก้อะแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำได้ดีไหมอะมันก็เลยเวลากลับบ้านไปมันก็จะคิดตลอดว่าวันนี้ทำได้ดีหรือเปล่าวันนี้แบบเฮ้ยทำอะไรผิดไปหรือเปล่ามันจะคอยแบบว่าคอยกดดันตัวเองอยู่ตลอดก็เลยแบบว่า พอออกมาทำอะไรนี้ทำลีดอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบว่ารู้สึกเครียดรู้สึกกดดันตัวเอง แต่สุดท้ายโตเก่งมากพวกเรา ผมให้โตเป็นกำลังใจ แต่จริงๆ นอกจากออโต้อะก็มีอีกหลายคนนะ ก็มีนี่คนนี้พี่เจ พี่อโปแล้วก็จิงชีดอะเห็นคนเนี้ยแกะท่าเต้นตลอดเวลาเลยชมแต่คนอื่นคนเนี้ย อาจารย์ป๊อป อาจารย์ป๊อป พี่ชีป๊อปเก่งมากคือสามารถถามชีได้เลยป๊อปยังไง เอ้ยไหนๆลองดูหน่อย ป๊อปเก่ง แกะป๊อปแกะป๊อป เอาตรงคือมันแค่เก่งจริง เก่ง จริงๆเราก็มีแต่ละหน้าที่แล้วแต่ว่าเราต้องมีแบบหัวเรือเป็นแบบตัวนำของเราใช่ไหมซึ่งก็คือพี่มินแล้ว ใช่ ในมุมของเล็กอะที่พี่มินเป็นลีดเดอร์อะเพราะว่าพี่มินเป็นแบบตัวกลางที่ทำให้ทุกคนแบบว่าเข้าแบบคุยกันได้ เหมือนพี่มินเป็นพี่โตที่แบบว่าสามารถเข้าได้ทางกับเด็กเข้าได้กับทุกคนอะเป็นพี่ที่แบบสามารถนำทางพวกเราไปได้ ก็เหมือนแบบว่าพี่ๆผู้ใหญ่เขาก็ไว้ใจพี่มินที่จะแบบว่าดูแลเรื่องแบบว่างานดูแลน้องๆอะไรทุกอย่าง ฝากอะไรอย่างเงี้ย ฝาก ไม่ลืม ใช่ไม่ลืมแบบว่ารู้ว่าตามได้อะ ถ้าสำหรับเจรู้สึกว่าพี่มินเนี่ยก็เหมาะกับการเป็นลีดเดอร์สุดแล้ว เพราะเขามีความแบบออร่า คือคนมันจะมีคนหนึ่งในกลุ่มที่มีความออร่าแบบลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าพี่มินเนี่ยเหมาะคือพี่มินก็ค่อนข้างจะเก่ง เพราะว่าผมเองก็เป็นตัวจี๊ดเหมือนกัน เวลาผมเป็นแบบนี้ยังไม่มีใครเคยจัดการมันลงสักทีอ่ะ แต่รู้สึกว่าพี่มินทำได้รู้สึกเก่งนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วหรือว่าซื้อใจไปเลยอ่ะบอกว่าเป็นเหอะลีดเดอร์อ่ะถ้าคุมผมได้ก็คือคุมทุกคนได้แหละ เหมือนพี่มินเป็นตะปูเอ้ย ไม่ พี่มินเป็นอะไร อันนี้มี กลับมาเป็นตะปู พวกเราเป็นแพพี่มินเป็นตะปูที่คอยยึดพวกเราเอาไว้ให้เป็นเรือที่แข็งแรงกับแพ พี่มินเป็นคนที่ตอกตะปู แต่ตะปูมีแค่10 ให้ อัน แพรทั้ง9ยึดติดกัน ใครคือคอน เอางี้หนูว่าพวกเราเป็นเรือแพที่ถูกยึดโดยพี่มินปรบมือ พอพูดถึงคำว่าแบบลีดเดอร์เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว้าว Amazing Thailand อะมันแบบมันกดดัน ตอนแรกพี่ค่อนข้างจะแบบไม่มั่นใจว่าพี่จะทำแบบได้ดีไหมเพราะแบบเอาจริงๆพี่ไม่อยากแบกรับความคาดหวังจากแบบคนอื่นละกันแบบใช่เพราะพี่รู้สึกว่าแบบพี่ยังไม่ดีพอว่าแบบแต่เหมือนแบบพอทำมาเรื่อยๆอยู่มาเรื่อยๆเหมือนแบบรับรู้ได้ว่าก็ทุกคนก็โอเคก็แบบเชื่อมั่นเชื่อใจลงมือทำเนี่ยมันก็แบบมันค่อยๆแบบลดความแบบไม่มั่นใจตรงนี้ลงแต่ตอนเนี้ยพี่ก็ยังรู้สึกว่าแบบพี่ก็ยังทำหน้าที่แบบลีดเดอร์ได้แบบไม่เต็มร้อยนะแต่พี่รู้สึกว่าพี่อ่ะพอทุกคนแบบเชื่อใจแบบเนี้ยพี่เลยรู้สึกว่าโอเคพี่พร้อมที่จะแบบพัฒนาต่อไปได้พี่แบบพร้อมที่จะรับฟังปัญหาที่แบบมันเกิดขึ้นแล้วแบบอยากปรับให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้เรื่อยๆแบบเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่แบบแต่ทุกคนก็แบบช่วยกันช่วยพี่มินลีดด้วย ใช่ ไม่ได้ปล่อย ใช่มันไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยให้พี่มินแบบแบกรับทุกอย่างคนเดียว เพราะว่าภาพในหัวพวกเราที่เป็นกลุ่มก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ฟิกอยู่แล้วว่าวงไดมันจะต้องมีลีดเดอร์ แต่สุดท้ายพวกเราก็คิดเหมือนกันว่าไม่ใช่ ไม่แต่สุดท้ายพวกเราก็แบบเลือกพี่มินเพราะว่าพี่มินเป็นอีกคนนึงเหมือนกันที่แบบว่าเด็กทุกคนเนี้ยแบบมั่นใจแล้วก็เชื่อใจในตัวพี่กันแบบว่า ไว้วางใจ ถ้าสมมติว่าให้เลือกไปคุยแบบปัญหาชีวิตกับใครสักคนหนึ่งก็จะเลือกพี่มินอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่มินเป็นคนที่แบบรู้สึกว่า มีมุมมองความคิดที่แบบโต กว้างไกล อะไร วิสัยทัศน์กว้างไกล ใช่ แกก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีแหละเนาะ จะคำว่าแกเหมือนพี่อายุเท่าพ่อไม่รู้ คือพี่มินก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีครับทุกคน ใช่เหมือนพ่อพวกเรา ก็คือเอาจริงแบบทุกหน้าที่อะที่แบบแต่ละคนเป็นคนลีดอะแต่ภาพรวมในกลุ่มทุกคนก็ช่วยกันดูทุกคนทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ใช่ ที่มาที่ไปของชื่อไดส์เราใช่ไหมจริงๆอ่ะจะเล่าลึกไปกว่านั้นก็คือว่ามันจะอยู่ในจุดที่เราอ่ะ
โอเคเอาชื่อวงนี้แหละแล้วก็เฮ้ยไม่เอาดีกว่า 789 Now Forever สวัสดีครับพวกเรา Now Forever ครับแล้วก็เอานี้แหละนอนละตื่นมา ก่อนนะตื่นมาเฮ้ยตายเลยไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย เราพูดพร้อมกันอีกทีหนึงกล้องได้ยินหน่อยว่า สวัสดีครับพวกเรา Sunflower ถ้าแบบเล่าย้อนไปก่อนได้ชื่อแบบ Dice ก็คือแบบเรามีประชุมกันที่ห้อง ไม่มาประชุมหลายครั้ง หลายรอบเยอะ หลายครั้งมากอ่ะ แบบลิสต์แรกๆของเราเลยอะพาเลต พาเลตเลย อะไรนะ อะไรบ้าง พริสเอ็มอะไรแบบ สเปรย์ท้ายสเปรย์ท้าย เฮ้ยเซทายไม่เอา คือแบบเขียนไว้ ใช่ แบบ คือ เขียนบอร์ดเลยอะเขียนแบบคำไหนคำไหน อยาก คำ จะ ไหน มีหน้ากระดานอันนี้คือเมาส์ก็คือ เราอ่ะมีบางอันที่แบบบัสคิดไว้เรา2เอ้ยดีนะ อันนี้เดียวเขียนเลย จดไว้เอาไปคิดต่อว่าแบบมันจะแบบแตกแขนงเป็นอะไรได้อีกแต่ว่าณตอนนั้นอ่ะพวกเราอ่ะมีแต่คำถามที่พอเจอหน้ากันแล้วเราจะไม่สวัสดีกันแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ชื่อวงอะไรดีแล้วแบบตอนนั้นเหมือนบอกพูดเรื่องชื่อวงกันมากแบบว่าเข้าห้องแบบเข้าห้องไปคุยเรื่องชื่อวงใครคิดว่าตัวเองเป็นสัตว์อะไรแมวน้ำหมาหมูไก่อะไร แมวน้ำหมูไก่ไก่ คุยมีคนบอกว่าเราเป็นอะไรนะสิงโตทะเลหรือว่าหรืออะไร มันจะบอกว่าเราเป็นม้านินมังกร ว้าย ตัวอะไรนะไอตัวม้า อ๋อผมบอกว่าผมเป็นแบบหลายส่วนประกอบไงมาเป็นอันเดียวกัน Horse Dog ก่อน มีแดชด้วย Dash อะไร เย เย อะ อะ เราชอบดีอ่ะเหมือนเราชื่อเป็นดีเป็นหลักอ่ะ ไม่แต่ว่าไม่อันนั้นคือเราคิดต่อจากอะไรสักอย่าง Dice ใช่ไหม ใช่ ตอนนั้นคือแบบมีเยอะมากก่อนที่จะมาเป็นไดซ์อะไร ส เงี้ ม ย มติเราชื่อคิสเมดอ่ะสวัสดีครับพวกเราคิสเมดสมมติเราชื่อริฟสมมติเราชื่อริฟสวัสดีครับพวกเราชื่อริฟครับสวัสดีครับพวกเรายูนี่ไม่เอาอ่ะโอ้ครับไม่ได้นะนี่ สรุปตอนสุดท้ายที่เราเลือกคำว่า Dice ก็เพราะแบบที่จริงในคำว่า Dice มันก็ยังมีอะไรที่แบบเราต้องคิดอีกเยอะแยะมากมายเพราะว่าเราได้ Dice มาคำแรกแล้วแบบพี่ๆทีมงานเขาก็ยังแบบคอนเซิร์นกันให้แบบในบางสิ่งบางอย่างอยู่ว่าแบบ ความหมายเหมือน ความหมาย หรือแบบการใช้ตัวอักษรที่มันตรงตัวไปเลยมันจะทำให้ชื่อเราไม่ถูกค้นพบขนาดนั้น ใช่ แล้วแบบเขากลัวเรื่องความหมายที่ว่าแบบมันจะดูแบบดูเสี่ยงดูแบบดู ไม่แน่นอน ไปทางลบไปไหมอย่างงี้เราอยากให้แบบคนโฟกัสแบบในด้านโพสิทีฟมากกว่าว่าแบบมันจะแบบมันเป็นการก้าวไปข้างหน้า มันจะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ก็คือสรุปว่าก็คือ Dice เนี่ยจะเป็นตัวแทนของความรู้สึก หรือว่าเป็นตัวตนของพวกเราในแต่ละด้านของ Dice ต้องพูดถูกไหม แต่แบบหรือว่าไดส์ก็ไม่ได้จำกัดความแค่ว่ามันคือ ลูกเต๋าหนึ่งลูก หมายถึงว่าเราอาจจะบอกเขาว่าไดส์ของเราอะไม่ใช่แค่ไดส์ที่มีแค่เลขแต่อาจจะบอกว่าเป็นไดส์ที่ใช้แบบแทนอะไรได้นะสื่อความหมายอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเหมือนแบบว่าไดส์ใช่ไหมถึงบางทีเราโยนอะเราอาจจะได้แค่แบบว่าเลขอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ยังไงเราก็ยังไปข้างหน้าอยู่ดีเรายังไม่ อันนี้ดีจดไว้ มีประโยชน์ จดไว้ดี พูดถึงว่าการไอ้นี้ไปก่อนก็ได้แบบการที่เราจะแบบเดินหน้าไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ แต่เราค่อยแบบแตกแขนงเรื่องของลูกเต๋าว่าเราสามารถเอามาเล่นกับคอนเซ็ปต์แบบเรามีหลายด้านที่อยากให้คนได้เห็นที่แบบว่าแบบโมสเตจมีอีกมุมหนึ่งในออฟสเตจแล้วก็มีอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน อธิบายตรงที่ลิงก์กับพวกเราค่อยไปบอกคอนเซ็ปต์ ใช่ ที่อาจจะเอาไปเล่นต่อได้แล้วเราจะเรียนไปคำพูดเดียวยังไงนะ ก็เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นคำพูดนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูในคลิป แล้วเราสั่งทีนี้ใครเขาดูเสร็จแล้วเขาต้องมานั่งดูคลิป เขาต้องจับกับความพูดที่ใจความที่เราพูดไปอีก เดี๋ยวได้ไม่ได้ นิยามของคำว่า Dice วงเราเนี่ยก็คือลูกเต๋าที่ทอยไปแล้วก็จะเป็นการก้าวไปข้างหน้า และทุกการก้าวไปข้างหน้าเนี่ยก็คือการเติบโตของพวกเราแล้วก็จะแบบสร้างสิ่งใหม่ๆแบบเซอร์ไพรส์คุณตลอดเวลาครับผม มีทั้งความสนุกความตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ ใช่ ให้เห็นแบบมุมใหม่ๆของพวกเราว่าเรามีมุมไหนบ้าง คาแรคเตอร์ของวงเราอ่ะจะมี2ลุคด้วยกันก็คือลุคหนึ่งที่เราปะปนอยู่กับผู้คนธรรมดาเลยเราจะเป็นเด็กธรรมดา ที่ใช้ชีวิตเหมือนแบบคนทั่วไปเลยกับอีกลุคหนึ่งที่แบบว่าองค์ลงไงที่เราเรียกกัน คือการสวมบทบาทความเป็นอาร์ติสต์ของเรา
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเลยเป็นคาแรคเตอร์ของวง Dice ล่ะ ได้ 7 8 9 Let's roll สวัสดีครับพวกเราได้